ตาในพระพุทธศาสนาตะกี้ปออาจารย์ปนานสีไว้ได้อาราธนาธรรมกันอานิสงส์พระเวสสันดรจบเซ็นไปเรียบร้อยสลับกันกับกระผมอาจารย์วีรพันธ์หรือนานนั้นในการทศพรนั่นก็จะให้ปออาจารย์นั้นไว้ได้ใส่ใส่กาบเริ่มต้นอันนี้กันตอนนี้จะเป็นการคาถาพันธ์กับกราบขอบคุณท่านนายอำเภอวณิชดาชัยศิริเป็นอย่างสูงมาได้โอกาสดีด้วยครับต่อจากนี้ไปสาธุชนทั้งหลายขอได้ตั้งอกตั้งใจฟังพระสัทธรรมเทศนาซึ่งองค์เตศได้มีเมตตาเดินทางเพื่อที่จะมาแสดงธรรมในกันนี้เป็นกันคาถาพันธ์คือท่านพระครูสังฆรักษ์ธนอัตรัตนสิริจากวัดหริการามสันมณะละปูนได้เป็นองค์เทศนาธรรมณโอกาสบัดนี้พระมาจะโลกาเทปติสามปฏิกัดอัญชลีอันทิวรังอัญญาจธาสันติทาสัตตาปราชาคาชาติกาเทเสตุธรรมังอนุกัมปิมังปัจจังอาราธนังกาโลมหายอมมือ10 นิ้วแตบไตไวสาพติตะทะไรรัตนาผ่านแผ่วพระแก้วเจ้าตั้ง3 ประการด้วยความเคารพนอบนบปุจจาขอยอมมือ10 นิ้วแตบไตไวสาปารมีธรรมพระเดชพระคุณหลวงพ่อรองเจ้าคณะจังหวัดลำปางหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเมืองลำปางตลอดถึงครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระทุกรูปศรัทธาสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายในการบัดนี้จะได้เทศนาธรรมคาถาปันซึ่งเป็นการได้รวบรวมเอาคาถาของธรรมมหาจาตุซึ่งครูบาอาจารย์เถราจารย์ครูบาอาจารย์นั้นได้รจนาไว้ตะกี้ตุลุงดอยได้สรุปเนื้อหาใจความสำคัญของธรรมอานิสงส์เวสสันตละแบบร้อยแก้วไปเป็นที่เรียบร้อยคาถาปันนี้ศรัทธาญาติโยมท่านทั้งหลายก็ฟังไว้เป็นอานิสงส์ได้ครบตามครูบาอาจารย์ตามแบบแผนของพระธรรมเทศนาอาจจะฟังบ่ฮู้เรื่องเพราะว่าเป็นบาลีตึงมดขณะอาตมาภาพเป็นองค์เทศก็ยังแปลบ่อันยังบ่ฮู้เรื่องเพราะฉะนั้นก็ตั้งใจฟังเอาเป็นอานิสงส์เนอะเพราะมันเป็นคาถาบาลีตึงมดตั้งแต่ต้นถึงปลายเพราะฉะนั้นก็ตั้งอกตั้งใจสดับรับฟังเป็นลำดับต่อไป นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปุญสันเตวันลาวันนำเพนเตตังสันทากัมปิลาวัฏโธโอปานเนสัญญาเน่งโพนทานลาเมเบกาลันโตโปกาลาวสังอาลัมภากาเตเสสามจานาโจนเนนาปุญจาตุมเหสุเมกตานตุมหาเตสันสาปุณตันสามาตาเทสังอนาคันตันเตพันเตสุวรรณามาลาญามัญญาตวังโปชิโตอาสินเตนาไมขังอุเรโอนโตมาลาปุญเยนาเนเมตาติเยจันทานตาเวเกตุมเฮเกปุจจาไมขัง
ปะเทนเตตาตาญาเอจันโตตุมหากังยันทาโวปันทันนาตาทานเตสัมมันเนสัมมานาคุณตามเพ่งโกนเนเพ่งโกนทาสิกาธรรมะเจวาสุธรรมะจะสังฆาทาเสจันสันตามันเตเกมาจาอุมปัลละวันนาจามปันตาจันลาจามเปโกนตัมเมธรรมะทินามหามายาวิสาขาจำเปสันตามันเตปุสันเตมวันละวันนามเพวันลันโสตันสันธามวันเลปะทัพพาจานโลปุพังเกณยังตุยขังมันนันโสเปยันติเทวันลันจานนะโมตัญญันโตกิ่งปัมปังปะกะตังมัญญาลัมมัญจาเวสิมังทานเนวะโตตันลานเนโตกันทินาเจวะเตกะตังปะปังนาเจตาวัมสีอาปิญญาปุญญาสเตปันเลกินังเยนาตวังวันทามิขังสันติเกมันลันนังโดยขังเวนามปาโวปาวิสันเตปาเตคันหากิเมเตวันเลตาสาปาเวจันตนเตวันลันเจเมอันโทสังกาสัมปะปุนาเมสันลาเสเวลาจันสาลำพานตานนาเตตันทาอาสังเนเวสันเนนิลาเนตามเนลามัมโพเนลาเกยันทาเมงเกปุนสันเตนามะนาเมนาตันทาอาสังปุริทันทาปุตังลัมเบตาวานลันทังยาจะโคลังอามาจันเลงโปชิตังปันเตลาโจมเพกินเตมาตังยันสาเสนังขพังเมตาละยันติญามาเจมาคังอโนนาตังกุนเจกอโนตะโตอาสะปะปังวาลกินตังสันนังทันนเมเอตังวะตัวกันนันเตวันลันจาโสสัมปันเตปุสันเตวันลังทานตัวอโนตินทาวาสาวโวเตตะโตจนตาสามปนสันเตคัตติเยอุปจันทาเตนต้นตันลำกินังกันเลสันจันเยนาสังคเมตันสาวาเสตันลายินตวามกะโลนเตปุนาปาทากินังเวสันนังเวติญามัจเจสันเนโสมพนสันเตมะมังนาไมขังมาติกังนามานาปิเปเตกะสัมภวังจันโตมาเกเวนสาเวติญญาตาสมาเวสันตะโลอาโคอาตายังตาลาโกโกเมจาติญญาอาสามวันสิงโกตาธานิสันสาปาทาเททนังตาตงวิจินตาเยิงทาขันยังทาทายังจังคูมังสังเปโลเตรังเป็นจานทายังกาสังสาเวตวามญาติโกญาจะเยมาตันเตสะภาวังจินตานยนตัสสะอากัมปิตามาสันทิตังอากัมปิตันทาปาทาเวสิเนโลวันนาวาโกนตังกาเตปันโลนลากากัญจานาคะโลมังปังกาตันตาลาชาศิลาปะกายคาตาเกนังปะคงเกมังอัญญาจันเตพรหมนาเตลัตตันนังเตวัญญาจัมมาส
สีวินังลันทาวาทานังทันทันเตปะวันลังนาคังอิสาตันตังอุลาคลันเตทัตนาเมนาวิกัมปะเมยังมังนายาจันเตปรัมมันนาปะพินนังกุจจันลังตันติงอุปาไขหังกาโจนตามันเตกาติขันตันโตโอนลอยกาลาจาจาคาติมันนาโสปรัมมันนังอัฏฐานังทานังเสวิตังลันทาวันนันเตมามาทางปากาเซนโตสันทาอาคาตันทาสิญญังหิงสานากังโลมากังสันนังหาตินาเคปตินนันขิเมทันเนสัมมากัมปันธาตาทาสิญญังหิงสันนากังตันทาเสโลมากังสันนังหาตินาเคปเทนนัมเฮโกปินทานากะลังตาตาสัมมากุลังปุลังนาสิโอโสจัมเปปุโลมาคันเตนาเคปาตินัมหิสิวินังลันทาวัฏานิติอันเตตาวันตันเตสันโตอุนตโลเพลโวมาคาคาตินาเคปาตินัมเกตุมเพทานากันลังตันทางอันเทตาวัตเตสัทโธตุโมโลเพลาโวมาคานาตินาเคปาตินัมหิสิวินังลาตาวัฏเนเตโอคาจาลาจาพุตตาจาเวสิยานาจะพรหมันนาคาฐานโลกาอาทิกัตถาลาติกาปเตกาลกาเกวัลโลจัมเปนิกัมโมสีวิญโยจัมเปสมาคตาเตสวานาคังเนญะมันนังเตลัญโยปฏิเวทาโยงเวธรรมังเตวะเตลาตังพุทโตเวสันตโลตาวากะทางโลกาตินังตัจจานาคังลาทัจจาปุสิตังกะทังโนกุญจันลังตัสสะอิสินันทังอโลนหาวันลังเกตัญโยสัมปะโยตันนังสัมปะเสตังกะโมตัมมังปันตุกัมปันลาสัตตันนังปะพินนังสันโตมันตันนังทันเตงเอตังโคปรมาลาคังอัญญังเตวังสารัญจันโนสีวินังลาทวันทโนกะทังเวสันตโลปุนโตกะทังปัสสันติสัญญญาสัจเจนตุวังนากาเลสะสิสิวินังวัจานังเอตังมัญเยตังสักพุเตนาเสวิคเทกาลิสันเลนะกัมมังจันนาปะโทมาเสรานจันสาเปเวนัสโตนะทังเสวิขังวาจันนาลาจาพุตังอาโตสกังปะปะจัญญังสกาลตาพุตตาเปมะมาโอละโกกัมมังฉันนะปันโทมาเสลาตันจะเปเวนะสันตุนาทังเสวินังวัจจันลาลาจาปุโตอันโตสกังปะปะจัญญังสกาลันตาปุโตเกมัมมาอันตลาโสนะจักขังตาสะเมงดมเบทางอาลิกาศิลาวะโตนิโสกอาเสนโลเกปิอาสะปะปัญจปะสังเวภะคงกัตถังเมสันตาลังปุตังสันเทนาคาตันลามาเสเตเอโสเจสิวินนังชันโทชันทางนาปานุทานนามาเสอิตังโสวันจันโตละติงกัมเมจาปาลิโปจาโตตะโตรันตันนาเววะสัญเยโสเรยาโสขมันนังปะเตสังกาสิเวญโยโหตัวลัมภาปปาจันโตตะเตตันเตตามัทธัง
ปากาเสนโตสตาอาคาโอเทเกกะเตตันลามันโนกันตัวเวสันตันลังวันตาสิวิญโยเตวะเตกุณธาเนกัมมาจาสมาคตาอุนตาลาจาพุตตาจาเวสิญาณาจาพรหมนาอาทาโลกาอเนกาทาลาวิกาปันเตกาลกาเกวาโลจะเปนิกามโมสิวิญโยจะเปสัมมาคตาอาสัมมารัตญญาเววาสเนโสเลญาโสขามันนังปเตสามาคาเสวิญโยหุตวาลาปะเตปะปะจะยันติตังโสกันตานตานละมโนวาเสเวลาเจนาเปสิโตอมนตาสัมโพปาลาโมสวันโทจันตานาโพสิโตสิขันธากันโตโอตาเกโสอมนตันลามาติกันโตโวโอปะคะเมปุลังลัมมังเวสันตันลานิวาสนังวันที่ตัวโลทะมโนโสกโตราชานาลาภาเวพัตตาเมเสมหาราชาสัพพกามันลาสาลาโหตุขังเตเวทายิสามิตันตาอาสาสยันตุมังสีวิโยเตวะเตกุณธาเตขมาจาสัมมาคตาโอกาจาลาจาพุตตาจาเวสิยานาจาพรหมนาอาถาโลกาอเนกันตาลาธิกาปฏิกาลกาเกวาโลจะเปนิกามโมสัมมาคตาอัสสัมมาลาติญาเววาสเนโสเลญานโสขมันนังปเตสามาคาสิวิญโยคุตัวลันธาปะปะจะยันเตตานเตเกงสมิงเมเสวิโยกุณทายโยนาปัสสะเมตุขะตังเมกันเทวิญญาจิงคากัสสัมมาปัมภาจัญญันติมันเตอุกาจาลาจาพุตตาจาเวสิญาณาคาจาพรหมนาคาธาโลกาอเดกาธาลาติกามกามังมังเสวิญโยสัพเพปปาเชนโตขักนาขันโตวาเมนะทานาเวเลมิสามิงกามังชินทันโตสัตตาติเอวันตังเสวิญโยอาหุเนขมาจะสัมมาคตาโกนเตมาลาญาติเลนากินเลมาลันจันยังปฏิเยนาปปะเจสิตายันติเตนะโกจันโตสัมปาสุโตเตโสขังเตนะขามิสามิเยนาขจันเตโตสักการตินทิวังเมขมันตะญาวังทานังวันหามิขันเตดามัทังปะกาเซนโตสันทากอาคาอามันตายินทะลาจันนังมัทเทงสปังคโสภะนังยังเตกินจามะญาตินังฐานะยันทันตาวิจติกิลันยังวาสุวรรณังวามุตตาเวตุริญญาภาคุสัมปัตตังเนตากายาสิอัญจเตนปฏิปะกังทันนันเตตัมมาเปล่าเวลาจาพุเตมาเตสัพพังคโสพันนาคุกิงเตวาเนกะญาไทยาสิตังเมอาคาเกโปชิโตเตเสลาวันเตโสทัสเสสิทานังมันเตยถาระพังนาทิธานาปุลังอาเตปาติตาสัมปาปาตินันเตพุเตสิมันเตยาเยเสสัสสะสุยาสัสสุรัมหิจโยคตังปะเตมาตาญาสากาจันเตโอปาเตโยเจปตามาตาญามัญญาเวปัสสาวะสเวนาเตอัญญังปัตตาลังปาลิเยสิมาเกลิธามัญญาวินาญาอาคังเกวัจจันนังคามิสาเมโหลังภาละมิกาโยตังสังสะโยเจวิตังไมขังเอกัสสะภาลาขาวันเนนาตามะภาลาเวลาจาพุติมารนัง
วาตายาสติงเจวิตังวาตทาวินาทเทวามาลานังสยโยสันเจสิวาตทาวิญญาเกอุจาลายิตัวเอกลาจาลาสามิติตังตาเทวามาลานังสยโยอิเมกุมาเลปัสสันโตมาโจเกปิญญาปานิเตกาสันเนวันนาคุมภาสมิงนาลาชัสสาสาเลสันเสอิเมกุมาเลปัสสะโตมาโจเกปิญญาปานิเนเกลันเตมนาภูมิภาสมิงนาชัสสาสาลิสันเสอิเมกุมาเลปัสสันโตมาโจเกปิญญาภานิเนอิเมกุมาเลปัสสันโตมาละทะเลอัลลังทะเมอาสะเมลามานิยัมหินาราชัสสาสาลิสันเสอิเมกุมาเลปัสสันโตมาละทะเลอาลังกะเตกิลันเตอาสะเมลัมเมนาราชัสสะสะเลสะเสยถาภาคสินันจันเตกุมาเลมาละทาลินเนอัสสะเมทัลลันเนยัมหินาราชัสสะสะเลสะเสยถาภาคสินาจันเตกุมาเลมาละทาลินเนกิรันเตสายังปะโตวิจาลันโตนาลาจัสสะสาลิสันเสยถาคุเลโนสังฆาสาตุสันสาภูลาโตวาจังโกจังขาลันติมาตังโกกุจจโลสันติขายะโลตัสสะตังตันนาโตสุนตุนาลัญจาสาลิสันเสโอภัตโตยะถาโสสันเสนิโมขังสันธมายาสินตุนาคิตังกิงปุริสานัญจานาลาจัสสะสาลิสันเสยะถาโสสัสเสเนโกสังกิเลกาปัจจาลิโนวานามานัสสะโอโลกัสสานาราชาสาสะเลสะเสยถาเสกัสสะปัญญกัสสะขะคัสสะขวายะสัจจวันเนโสทัสเสภาลานังราชาสาสะเลสันเสยถาเหมันตะเกวะเสวันนังทักกะเสปุพิตังโอโนปะเตปะโตมะเนนาราชาสาสะเลกะสิเตตามะทังปะกาเซนโตสันทาอาคาเนสังลาพังปิตัวสุตวาโปตัสสะโสนิสายาจักขุตัลลังปาลิเวเตเสลาจาพุเตเปยาสะเสเนสายโยวิสังเมยาสาสินังกัสสมาเวสันตลังปุตังปะปะเจนเตอาตุสยังมาเตเปเตพลังจันตุโกเลเสธาปัจจานิยังกัสสมาเวสันตลังปุตังปะปะเจนเตอาตุสยังลันโยกิตังเทวากิตังยานิตังกานิตังเอตังสันทาสัมปันตาลาจัสสะกัสสมาเวสันตลังปุตังปะปะเจนเตอันโตสะกันเตมาโตเนวาปะลิตาเนตัมปันนาตังตังโปรเหมะกาลาจาอาโตเตอุปจักกามานังสีวินังวัจนาปะปะเจเสอันโตสะกันเตธรรมสาปจิตตังกุมเพสิวันนังปินนาตังตาจักกังปะปะเจติยะสามเสวติสุตวนามาคุตังตลาสเนปุเลสากัตตาอนุจวังวันนังขจติเพลกายาสาเอตันสาโคตาสสะอันโตกัสสะปุลังสกุณี
ตาลาปุตตานังสุตานังเสตัวกุลาวัตังกิสาปันโตภาวิสามีปิเตปุเตอาปะอาปัสสติเตสะกุณาเตตาลาปุตตาเปเวสันตโลลาจาตานังตาตุอุปาคามิวัตอุปาคามิวัฏานิวัตกามานังโสทนังวาโลเนงโปจันนังโอปาจันติเตลัทธาปปาปาเจนติอาตุสยังอาเตชงวัตโพโลกังสัพพกาตตามุตังยะถาเวสันตลาลัทธาปปาเจนติเตเวสันตโลลาจาสัมมาลัทธานิลาจติสัตตาเตโนสันเตทัตวสัพพังกังสุปทาลิโนเอสาเวสันตโลลาจาสัมมาลัทธานิลาจติสัทธาทัสสิสเตทัตวาสัตตาทาสัตานิจะเอกาเวสันตโลลาจาสัมมาลัตเตจาเสติลาจาสัมมาลัทธานิลาจติตัสสะยังพิงสันนังตัทเสโลมะขังสันนังมะหาทะเนปฏินัมเปเมตานิสัมมากัมปะทาตัทสิยังพิงสันนังตัทเสสัตตาอาคาเตโสมัตตากิลันตวาสัมปะตันเตวานิปกาเยกิเกจิมะหาลาจาอุตตาเปจาภวิสเลกอติตาเยวากาเมเกขจันเตยามาสาสนังโลกังสเกอปิสเสยามาจโนสเกปุเลปุเตกิกิงอะลัญเยกาเลสติเตนาคังอากามาตาสิมปิอะลัญยุงเตเตนมสเตเกสเจมังเอชาเตอะเนวากาตุงสเตเนจันเตตามะตังปะกาเซนโตสัตตาอาหาทโตสุทังวะหาลาจาอาจิตุงปฏิปัจจตามาจันทาสนามาจเลนะโรจัสสามาทะเลกาเสยานิปัฏฐาเลตวามตาลภาเวลาจาปุเตมาเทงสปังคโตสันนังนากันตังโสกามิใจยังเมเวสันตลังวินายติลาปเตมะขาลาจาสีวินังลาตาวัตโนอิงคามาเตนิสาเมกิวัจเนเยหุนเตโตสัทธาปะโหติกาปะขังมาจามากามาตุทักกินาเตปิตังตัตถาคิงสยงตันเตตุกาลังสิญญาอปะเลปัสสะสันตเปนะเตมุปานิเวสิตาสัพพะอาจักขลานามาอวิสาเตมะคะพัลลาเตกิปุริโสปุริสาตวังภคังอนุปตากตังมันเตกาลิสาเสทิเตมาจันติเกกาลังสันนิสินเนโสภะเกโสสุนาเทวาภารักาลัญญังตถากิงกันโจมิสติเตตมาลาเวลาจาพุทธิมัทเทสัพพังคโวกัมมายานิเอตานิอากาเสวะเนปฏิภยามิเมสัพพะเนอภิสัมโพสังฆาชานเยวะตลเทสภากสังกุสังโปตาลิลังอุสิลังมัญญะปุปสังโอลัสสาปโนกาเกสตินาสะเพสามิตุนยาปะหุเกวะตุอาตโปปะโหตุขังอนาปะกังเวทปังกากุตังโลเกขจันเยวาลาเทสพังสุขันจะวิเวทเวลาทัตตัวสุปะขมานิโนอะกามังโปเลกัตทันเตอันโลยันเยวาวายสามเปตปังกตุกังโลเกขจันเทวาลเทสัมมาภาอปิตายติกุเลพิเตสังกโปจเนวสัง
เนวติวะกะยังนะละเพภาตุกิสากิหิติจาเวลพังกาตุกังโลเกกาจันเยวาละเทสัทธานักขานาทิอนุตกานักขังรัตตังอาภาสิยังกาเวสิยานิปทาเลตัวโมคาโทตุมพระลามนิจักกุจจิลามนิทาเลนตากาลันทางกะหันติทาลกามไว้ขานิปะเลญายิตัวสิวิกายาลาเทนาปัญจปฏิกาปาลิทาวันติกาทางกะหันติทาละเกกุตาคะเลสาเยตัวนาวิมาเตปุสิตะเขปุสิตะคะเลสยันเตลุขโมลัสมิงกะตังกะหันเตตาลกาปันลังเกโสสายิตัวนาโลกเนจินตาสันทะเลสยันตาตินาสันทนังกะตังกะหันเตตาลกาคันทเววิมิลาเปตัวอังคะโลจันตะเนจาลาโชสันลานิทาเลนตากะทังกะหันเตตาลกามกะทังกะหันเตตาลกะเตตามาทังปะกาเซนโตสันทาอาคาตามันทาลาเวลาจาปุติมันเตสัพพังคาโสภนามาเทวาปาลิเตเวสิมาจะตวังวิมโนอาโหญาธามัญญังภาวิสมาตถาเขสันเทธาลกาอิตังวัตตวนาปักกะเมมาเตสปังโสภนาสิวิมักกันเลนะอันเวเสปุเตกอาทายาลขณาเตตโตเวสันตโลลาจาตานังทัตตัวกติโยปิตุมาตุจาวันทิตัวกตุจันนังปาทากินังจะโตละเวงละทางยุตังสิกามาลุยกาสินทวังอาทายาปุทาลันจาวังคังปายาสิตาพันติตาโตเวสันตโลลาจาเยนะคาเตปาคุโกจโนอามันตะโคตังคัจจามาอะโลคาคุนโตยาตโยเตเนขมิตวามนาคาลานิวัตเตตัววิโลกิเตตตาปิปัทวีกัมปิสิเนโลวนาวัตังกตติอิงกามตินิสาเมหิลัมมะโลปังวานิสติอาวโสสีวิเศษทัสสะเปติกังภาวันนังมะหันเตตามาทังปะกาเซนโตสันทาอาคาตังพระมาอันทาขโมงเนสังอาเจจยาจิสุงยาจิโตปฏิทาเยเสจตุนังจตุโลหาเยติอิงคามิติมิสาเมกิจิตาโลปังวานิสติมิคาโลกิตะวันเนทักขินาสาวะกันติมันเตอาเตจาปัจจโมอาโลคาโยทานังลาตามัญญาจตาตัสสะตังปฏิยาเทตานาจาจะสุปะโตนะโมตาโตเวสันตโลลาจาโอโลเปตัวสกังจันนังอาสาสเยอาสาละทังพรหมนาสาธเนสิโนติตวังมาธิกันหาจินังการหาหิลาคุกาเอสากาเนทกาอาหังจาลิงคันหิสามีกาโลโนภาติโกโสติตามะตังปะกาเซนโตสตาอาคาลาเจกุมาโลอันทาลาอาทายาลาจาพุติจาพาลิกังสัมโมธรรมนาปะกะมงอัญญมัญญังเวปิยังวัฏาเตเนธิตังกิญญาสังวันนานาก่าวยังกาถาปันก็บังกมสมเลสันเดตุการแสดงพระสัทธรรมเทศนาชื่อว่ากันกถาปัน
พระคาถาแต่ละผูกแต่ละกัน13กันรวมกันเป็นปันพระคาถาได้เตดจบสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อย โดยท่านพระครูสังฆรักษ์ธนอัตรรัตนสิริจากวัดหริการามสันมณะเมืองละปูนได้มีเมตตาเตดจบสิ้นเรียบร้อย วันนี้ในนามของเจ้าภาพตึงมดก็จะขออนุญาตตัวแทนซึ่งเจ้าภาพตั้งภายในตั้งสมณะก็มีหลวงพ่อพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระวิสุทธิธรรมาภิราชรองเจ้าคณะจังหวัดในนามเจ้าภาพกันนี่และตั้งคณะญาติโยมก็มีท่านรองณรงค์เทพรักษ์รองผู้ว่าการจังหวัดลำปางพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการที่ผมได้อ่านไปเมื่อสักตะกี้เพื่อเป็นการถวายกันเทศในนามตัวแทนของท่านรองผู้ว่าการจังหวัดลำปางก็ขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านนายอำเภอเกาะคาท่านนายอำเภอวณิชาดาชัยสิริได้เป็นตัวแทนของท่านรองผู้ว่าการจังหวัดได้ถวายกันเทศในกันนี้ขออนุญาตกราบเรียนเชิญครับต่อไปหับปอนเนอร์ยะถาวาลิวะหาปุลาปาลิปุเรนติสากลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังกิปะเมวะสมิจตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติละโสยถากัมมะกัมภาธนาแห่งเจ้าสมณะสัทธาและมูลสัทธามีโดยประการสันใดสมิจันตุพอจุงปานอุดมสมฤทธิจุยังจุภาการนั้นจุงจักมีเตียงแต่ดิลีเตอัตตลัตตาสุกิตาวิลุลลักหาพุทธศาสเนปะโลกาสุกิตาโหทะสักหะสเปหิยาติพิจญะสิติตนังลาพังสุธิปะกัญญังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุธีจะยัสสวาสตะวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตสปีติโยวิวัจจันตุสัพพะโลโกวินาสันตุมาเตภาวะตวันตาลาโยสุขีติกายุโกภาวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปัจจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลังตูอ้าวระดาดปัดกล้องฮับอย่ากำเนิดท่านพุทธบริษัททั้งหลายวันนี้เป็นวันแรกในการที่เริ่มเตดมหาจาตุเวสสันดรชาดกเข้ามาถึงคาถาพันแล้วกันเดี๋ยวจะต่อด้วยกันที่หนึ่งชื่อว่ากันทศพร
ท่านพุทธบริษัททั้งหลาย เพื่อที่จะได้กระชับเวลาพระอาทิตย์จะอัสดงลงลับขอบฟ้าเพราะฉะนั้นเขาจะต้องเตะถึงเป้าหมายก็คือผูกที่ 4ขณะนี้จะเริ่มโดยผูกที่ 1คือทศปรคือปอน10 ประการซึ่งในวันนี้องค์เตศในการทศปรก็มีท่านพระครูพิสารสุตาพรศิษย์เก่าพุทธศาสตร์บัณฑิตรุ่น 55 ผู้รับใบอนุญาตโรงเรียนสุนทรศึกษาเจ้าอาวาสวัดปงหอสารได้มีเมตตาเป็นองค์เตศในการทศพรซึ่งเจ้าภาพก็มีคณะดังต่อไปนี้เจ้าภาพในชุดนี้มีท่านพระครูพิสุทธิ์พัฒนพิธานเจ้าคณะอำเภอเกาะคาและคณะสงฆ์อำเภอเกาะคาที่ทำการปกครองอำเภอเกาะคาโดยท่านนายอำเภอวณิชดาชัยสิริองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปางชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอเกาะคาสภาวัฒนธรรมอำเภอเกาะคาสถานีตำรวจภูธรเกาะคาสำนักงานที่ดินจังหวัดลำปางสาขาเกาะคาการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอเกาะคาการประปาส่วนภูมิภาคสาขาเกาะคาโรงพยาบาลเกาะคาโรงพยาบาลเวชชารักษ์ลำปางเกาะคาวิทยาลัยเทคนิคนครลำปางเกาะคาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเกาะคาสำนักงานปศุสัตว์อำเภอเกาะคาสำนักงานสรรพากรพื้นที่สาขาเกาะคาองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ภาคเหนือตอนบนองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ภาคเหนือตอนล่างองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เขตลำปางเทศบาลตำบลเกาะคาเทศบาลตำบลลำปางหลวงเทศบาลตำบลศาลาเทศบาลตำบลนาแก้วเทศบาลตำบลเกาะคาแม่ยาวเทศบาลตำบลไหลหินเทศบาลตำบลท่าผาเทศบาลตำบลวังเป้าองค์การบริหารส่วนตำบลนาแสงองค์การบริหารส่วนตำบลใหม่พัฒนาโรงเรียนบุญยวาสวิทยาลัยโรงเรียนวิชานารีโรงเรียนเกาะคาวิทยาคมโรงเรียนอนุบาลเกาะคาโรงเรียนวังเป้าวิทยาและโรงเรียนไหลหินวิทยาอันนี้เป็นเจ้าภาพได้กันนี่แล้วก็มีเพิ่มเข้ามาก็คือวัดบุญยวาสวิหารซึ่งมีหลวงพ่อท่านพระครูอนุศาสตร์วรธรรมพร้อมโดยพระภิกษุสงฆ์องค์เนนวัดบุญยวาสวิหารร่วมกับพระนิสิตคณะพุทธศาสตร์ปี 2 ห้อง 2 ห้องเรียนวัดบุญยวาสได้ร่วมเป็นเจ้าสมณศรัทธาในชุดนี้ณโอกาสนี้ก็ขอนิมนต์ประสงค์องค์เจ้าของพระนิสิตปี 2 ทุกรูปได้ร่วมฟังเทศน์ในตอนนี้และในนามของอุบาสกอุบาสิกาของทางอำเภอเกาะคาโดยมีท่านวณิชดาชัยศิรินายอำเภอเกาะคาตะกี้ปฏิบัติหน้าที่แทนรองผู้ว่าการจังหวัดวันนี้ซึ่งเป็นเจ้าภาพแต่ว่าท่านนายอำเภอขอได้รับเมตตาจากหลวงพ่อท่านพระครูอนุศาสตร์วรธรรมเจ้าคณะอำเภอเมืองลำปางในนามพระนิสิตปี 2และในนามของวัดบุญยวาสวิหารพระอารามหลวงได้มีเมตตาจุดเทียนทรงธรรมไหว้สาเจ้าการทศปรเขาจะปูจาผังปฏิบจำนวนเอาเต่าอันพระคาถากันทศปรนี่มี19พระคาถาจุด19ดอกเนาะ19ปฏิบนะเพราะฉะนั้นใน19พระคาถานี้ก็ขอได้รับเกียรติท่านนายอำเภอครับได้ให้เกียรติในฐานะเป็นเจ้าภาพในนามของอำเภอเกาะคาถึงหมดครับได้จุดผังปฏิบ19อันครับเรียนเชิญครับ
จุดเทียนเพลิงประทีปเรียบร้อยก่อนเชิญครับส่งเทียนชนวนครับนับว่าเป็นเกียรติที่ท่านอำเภอท่านนายอำเภอนี่เคยรับราชการนะเป็นปลัดฝ่ายทะเบียนราษฎรของอำเภอเมืองลำปางเมื่อ10-20 ปีที่แล้วนะฮะท่านก็ถือว่ามีความก้าวหน้าในหน้าที่ราชการนะท่านจุดเลยนะครับจุดท่านจุดไปทางนี้ก็จะได้อาราธนาฟังเทศน์ไปและโอกาสนี้ก็ขอได้รับเมตตาจากปูชนียบุคคลก็คือท่านร้อยตำรวจตรีศรีไวยสมวรรณหรือปอาจารย์นานศรีไวยได้ใส่ใส่กาบเริ่มตั้งแต่กันทศพรเป็นต้นไปเรียนเชิญครับสาธุเตระตานังพระผู้ทั้งเป็นติไว้พระสธรรมกังไว้หมู่มาพระสังฆละลูกศิษย์พระพุทโธกับตังอาจารย์ผู้มีสินใสบ่เศร้าอันมานั่งเก่าอาราธนาจงปากันจำลำนำทำที่ถอยตัดสะปอนกันยอดซอยกล่าวถึงผู้สาดีนาเจ้าลงมาเกิดแล้วอับเอาปอนแก้วจากเอ็นตาปอนละ10 ประการนั้นเนนาเลยเลิศแล้วก็มาสมใจแก่แม่แก้วพุทธสาดีนางนับวกถามีกากาศได้99 บาทบาลีขออาราธนาลูกศิษย์พาโมนีตนพาอันแพ้วขึ้นนั่งธรรมาสแก้วสถิตนางแล้วจงเตสานาธรรมบ่ใจผู้ข้าแกงขับยามปอใส่กาบลำนำทำสัก2-3 ปังกันว
ว่าอิดไหนก็ยังจงเตเตสานาธรรมไปสาธุอนุกรรมปิมังประชังอาราธนังกาโลมาอาเซเอเอเสะพานหานะโมตามังสีหาวาสีหานาตังนาตังนาตังเตนเตปาริสาสุวิสาลาลาลาตาพร้อมมาจากกังวัตาสิงโตาโสวาตาโสนาเตสัพเพญาวังสุวรนันเตนเตติอาโลกาเกตุงตุงโมนินปุงละกาวินตังละติโนมานามังราตานาราตานังนามินตัวภาษาสีสุสันเตเสสุวิเสวิระรัมมังวราจิตาวราจิตังวลากาญังนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโหสติวาลาวันนาเพติอิตังสัทธากาปิลาวัตถุ
อุปาณิสัญญานิโคทาราเมวิอารันโตโบคาราวาสังอาลาภากาเทศิสาทวฟังดูลาสาปุลิสาตั้งหลายตั้งยิงใจม้วนโมอันเข้ามาสู่สถานนบน้อมไว้อันจุลีเลี้ยวรับสินดีแปดอาอยู่พร้อมนาฟังธรรมจุงดาจามเอาเป็นที่สอนใจจะดุกไข่แต่เก้าอันอาจารย์เจ้าหากนำมาเฮากิตานาแต่งซอยเลี้ยงเรียบถอยกำกวนเป็นขบวนธรรมเทศการวิเศษเดิมอ่อนมหาเวสสันดรเลิศแล้วอันพระตนแก้วสัตตาหาเทศนานับบ่อผ่อนปันปีฟังดีดีแต่ไส้ย่อมจากได้ปัญญาขอมนละอาสัทาอันนั่งอยู่ใหญ่ใหญ่หอมจิตใจเมียดมันติดสอดดำตามทำแด่เตอสัทธาอันว่าสาปัญญูปาพุทธเจ้าตนเป็นปิ่นเก่าที่โลกจารพงสำลานยังอยู่ในเมืองแก้วกูกาปินละนากรอันเป็นที่โคจรเป็นที่บาทในอาว่าชื่อเนโคทานลามพระก็ผ่าลบยังฝนหางามอันวิเศษตกลงสู่เขตเมืองโคนคือเป็นฝนโบกครพัดมีมาพระจริงเตสนาธรรมดวงป่าเสดคือมหาเวสสันตาเลิศดวงสายพระจริงใครโอกาสเป็นบทบาทก็ถ้าว่าปุสติวาละวันนาเพตีดังนี้เป็นต้นอาทะโคภาเข้าวานในกาลนันสายพระติไวยทะลงยานจักไข่นิตานอันหลวงเลี้ยวพระตนแก้วก่อตั้งเก้าเทศนาว่าอาติเตกิลาภิกขเวสีวิรัตเพเจตุตาระนาคาเรสีวิมอาราชานามธรรมเมนาราชังกาเลสิภิกขเวดุราภิกขุตังหลายอันนั่งใหญ่สะผู้พร้อมนาอยู่ฟังธรรมจุงดาจำติดต่ออย่าขาดคอให้ไปเพิ่งนั้นไก่ปางก่อนนับบ่อพรสังขญายังมีพระญาตนหนึ่งสายน้ำเต่าไทยชื่อสีวีราชญาสะอาดลือเลืองสะเวยเมืองใหญ่กว้างมีชื่อไว้ว่าเจตุตารนากรอันมีโคงเขตคอนสีวิราชอันมีลูกน้อยนาชื่อสันใจยามเถิงการละไว้เคืนใหญ่มีอายุได้17 ปีสมควรดีอาภิเษกจริงเอานางเอกนอนเนาลูกพระญาเจ้ามัทราชชื่อนางน้อยนาผู้สาดีมาเป็นราชเทวียอดซอยเต้าป้อยปล่อยเว้นเมืองสัมปาติเลืองมวนโมเฮลูกสู่แตนไปแล่นาส่วนอันว่าพญากิงกิสาลาเจ้าภาษาพังกามีราชาธิดาบ่น้อย7 คนซอยสายสับลีมีนางสมอานีเป็น9 นางวัน2 นอนเอาชื่อนางสามานาคุตตาวัน3 นั่นนาชื่อว่าสุมานีพูดวันสี่ชื่อสมมณีปาสิกาปัญจมาตวันอาชื่อนางธรรมาติดต่อพูดวัน6 นางน้อยนอสุกัญญานางราชธิดาสุดซอยชื่อนางนาดน้อยสังฆาตาสีและนาอันว่านางสุกัญญานั่นซอย
สร้างบุญไว้ไหลตามมีสินงามบ่ขาดบ่ปะมาต่างตานภาวนากรรมฐานนะบ่ขาดข้ออันใดกันว่ากาไก่ละภาควิญญาณจากเมืองโคนนะในน้ำตนเมื่อเกิดในห้องฟ้าเลิศกเกษมสาลีชื่อนางพุทธดีได้เป็นเมียเต้าราชอินตาอยู่นานมาใจเจ้าก็มีนิมิตหาประการนะพากฏญาณเป่งป้อยเกิดแก่นางยอดซอยพุทธดินนิมิตมีดังนี้ย่อมบอกจี้สั่งหอนว่าสาลีบังอ่อนน้อยนาจากก้อยกาดดับขันจากสวรรค์เตตองลงสู่ห้องเมืองคนเต้าเมืองบนหูเลี้ยวก็ปานางแก้วพุทธดีมาเหสียศใหญ่ไปสู่สวนดอกไม้วิญญาณดอกไม้บ้านเหลือแลกินหอมแผ่เหลือลายแล้วเฮอนางบุญบ่ายยอดซอยงามชื่นจอยผู้สาดีนอนที่สีวิลาศอันงามมาหุ่นอินตาเต่าไทยก่อนนั่งอยู่ไกลตัวนางเต้าหอควางโยดเย้าจักบันปอนก่าวกำดีปอนสิบประการมีผ่าเสดบังเกิดเหยาวไปเต้าจะไขโอกาสเป็นวาระบาทกถาว่าปุสติวาระวันนาเพวาลาสุทาสัทาวาปทัพปัญญาจารูผู้พังขี้ยังตุยอ่างมานาโสปียังดังนี้ปุสติดูลานางพุทธดีผู้ผาเสดปอนอันล้ำเลิศสีประการนิสัยอันมีโลกไตโลกานางจุงจะบอกกล่าวตามมีแด่เตวารันเจเมอาโหสะโกสะปะปุตานามิสราดังนี้เป็นต้นนะข้าแด่มหาราชเจ้าตนเป็นปิ่นเก้าสวงสวรรค์ยามข้าดับขานนะจากภาษาเมืองบนขอใดเหินน้ำตนไปเกิดในคาโกนอันเลิศเต้ามัดราชาเพิ่งวัยยาขึ้นใหญ่อายุได้16 ปีขอได้เป็นเตวีเตรียมบาทแห่งเต้าสีวิราชาพอมีตาเขียวงามตุกเมื่อดังตาเนื้อทานลายขอมีกิ้วไผ่กองกอมดูดังขาธนูน้อมเรียวงามขอมีน้ำยอดซอยว่านางนาดน้อยพุทธดีการบูตามีนอเนามีใจเตียงเต้าอวยตานฝูงคนผ่านพ้นกันอยากอ่านตุกอยากเครื่องขี่ใดเปิ้งปารามีอยู่ไกลเขาใดยินดียามขับพระมีต้องใหญ่อย่างสวัสดพ้นควายเหลือพระมานนมถันบ่อนยานย่อนอ้อยยามลูกอ่อนน้อยกินนมของกลมอุดมอย่างเก่าผู้ขานั้นเล่านานำผมขาอันเล่านานำของผมดำอย่าได้งอกผากดออกบนหัวพอมีตัวตนเกรียงอ่อนสู้คู่มานอันหนึ่งคนมีโตดผ่านพอได้ไปปลดออกค่ายจากคุกข้อกังกาอันปอนนานาฝงนี้ดังกล่าวจี้มี10 ประการพอจุงบันดาลข้าจุงจักมีแด่เตอสกโกเทวราชาส่วนอันว่าพระอินทร์เทวาหยดเย้าฟังนางอากาวขอปอนตนอุทธรนั่นสายอันนางขอใดไขมาโดยในยากาตาวาเยเตทาสวาราหินนามายังสัพพังคาโสภานาดังนี้เป็นต้นดูลานางผู้สะดีน้อยนาดลักษณะอาจงามยิ่งล้วนถูกทวนเชียงคาน
อันว่าปอนสีปาการนันไส้จุงสมมาโนไม้ไฟเอื้อใจมาเมื่อนางผ่านภายไปเกิดในกำเนิดเมืองโคนขอใดน้ำตนไปสู่ในที่อยู่เวียงใจตีเต้าบนใส่สีวิลาจุงมีแก่นางแดเตอตามมัดทางปากาเซนโตสัทธาอาหาสัทธาสัพปัญโยปาพุทธเจ้าตนเป็นปิ่นเก่าที่โลกอาจารย์ไผ่นิตานไปแจงพระจริงแสงเตสนาว่าอีตังวัตวนามาคาวาเทวราชาสุชัมปติภูสาติญาวาลังคัตตาอนุโมทิตาวาสาโวดังนี้เป็นตนภิกขเวดุราภิกขุทั้งหลายตนเป็นสายอาลีญะจะส่วนตนเต้าราชอินตาชื่อมาคะวาแต่เก่าเป็นหัวนางนอเนาสุจาดามีศรัทธาผ่องแผ้วยังเชื่อยังแก้วสามประการได้เฮอตานบ่อขาดสร้างอาวาสเป็นตานได้เฮอปอนสิปาการเลิศแล้วแก่นางแก้วพุทธสาติก็อยู่ภาษาสีแรงลาที่บนจันทร์ฟ้าเมืองสวรรค์ก็มีวันนั้นแลเนเทตาอย่าไปฝังลูกเตือนเนอปีน้องศรัทธาโนมเท้าขออุตสาฟังไปแถมสักน้อยหนึ่งลาว่ามันห่างบ่ปนาอดเอาเติดเล่านมเท่าปานกลางอย่าไปฟังอืดข้างอิดหิวมอยนาพอสุมาเหียเตอตีนอาตมาก็มาเป็นเน็บอยู่นี่สากันบอดอึงฝั่งกำหน้าอาตมาก็ตึงบ่ลงไปขอเฮอศรัทธาพ่อแม่พี่น้องจงตั้งอกตั้งใจรับเอาปอนใจสายงามบ่สาวเธอเป็นมงคลตีอย่างเต้าตัวหนอเด่นดินพอเฮอดังตัวฟ้าเจ้าโลกลาสายสิถึงปื้นแผ่นดินอากาศแก้วกว้างเทวดาอันรักษาตามาจมจืนและหนอยินดีจ
จาตุโลกฟ้าเจ้าฟ้ามาเฮสีขุดนาคตามไตตั้งหนังสือจดจำเอาว่ายังชื่อเจ้ามหามลสาอันมาเหอตาในวันนี้มีมากหนักงานนาขอกลายเป็นอาชากันถ้ามีแก้วเถิงพระนิพพานเจ้าบ่ได้หลงแหวกเข้าสู่เขตหนอบายด้วยเตจากุศลผลบุญตามเหล่านี้บ่ได้ตกหล่นโซนาในปัจจุบันจากนี้ก็ได้บ่ได้อับจนยาการแม้นว่าจากไปก็ใครอันใดก็ขอมีกรรมให้บ่นอยเจริญหนอขาขออายุยืนเตียงเต้าร้อยสาวหนอวันนาสาสัพพะโรคาโมไรก็ขอใครนิกายสัพพะพญานอันใดขออย่าใดมาเกี่ยวของขอสัตว์พ่อแม่ปีน้องจงอยู่จาเลิศดีตั้งแต่นี้ไปนาก็ขอพากันเป็นสุขสบายตัวนาแม้นว่าตัวอาตมากับไปวัดปงหอสารอำเภอแม่ทะก็ขอมีใจโจกว้างมาบาดเดียวนี้จะขอลวดหนอเลยไปวาระสุดท้ายนี้ก็ขออโหสิกรรมหลอนว่าได้แป่งกรรมเป็นก้อนกาซอยมันบ่เพียนเรียบร้อยหลอนว่ามันบ่จับใจผู้ที่มาฟังเนมาฟังทำนองกาบก็มาลาสับไม่แต่เดียลีเสียงบ่พอดีบ่มีไงกิ่งก้อยฟังไปได้ยินเปิ้นว่าเสียงเหมือนควายน้อยห้องปัดแม่อยู่กลางหนอโดลีแต่เต้าตีสัตว์พ่อแม่ปิดน้องได้ร่วมสร้างหน่อไม้ที
ก็จักแปลงเครื่องตานมีพร้อมบริวารหลายบ่อน้อยมาบัดเดี๋ยวนี้ก็เสร็จรีเอี่ยมลอยอาตมามอนน้อยขอวานว่าลงแลดีถ้าสาวาลนากาธานิติตาขีญาสังวันนาวิเศษจาห้องเหตุอาสาปนกันเก่าอันมี19กะถาก็บังคมสมเลสละเดเสร็จแล้วตอนนี้ก่อนแล้ว สาธุการแสดงพระธรรมเทศนาในผูกทวนหนึ่งชื่อว่าทศพรโดยท่านพระครูพิสารสุตาพรเจ้าอาวาสวัดปงหอสารอำเภอแม่ทะซึ่งเป็นพระนิสิตเก่าเป็นศิษย์เก่าพุทธศาสตร์บัณฑิตรุ่น55เป็นผู้รับใบอนุญาตโรงเรียนสุนทรวิทยาศึกษาได้เตะจบสิ้นเรียบร้อยณโอกาสนี้ในนามของพระนิสิตวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางปี2ห้อง2ซึ่งนำโดยหลวงพ่อท่านพระครูอนุศาสตร์บรธรรมเจ้าคณะอำเภอเมืองลำปางหลวงพ่อเป็นพระนิสิตรูปหนึ่งเป็นพระเสขะที่ได้ศึกษาที่วัดห้องเรียนวัดบุญยวาสก็ขอได้รับเมตตาจากหลวงพ่อได้เข้าถวายกันเทศในนามของพระนิสิตไวยสาเจ้านิมนต์ครับนิมนต์ท่านพระครูพระครูศรีวรกิจหลวงพ่อได้มอบหมายท่านหลวงพ่อพระครูศรีวรกิจเป็นพระนิสิตเหมือนกันเนอครับไวยสาในนามพระนิสิตต่อไปในนามของอำเภอเกาะคาตึงมดนะครับก็จะขออนุญาตเรียนเชิญท่านนายอำเภอวณิชดาชัยสิรินายอำเภอเกาะคาซึ่งเป็นเจ้าภาพโดยตรงเมื่อสักครู่นั้นเป็นตัวแทนของท่านรองผู้ว่าการจังหวัดตอนนี้เป็นเจ้าภาพโดยตรงในนามของพี่น้องชาวอำเภอเกาะคาโดยท่านนายอำเภอวณิชดาชัยสิรินายอำเภอเกาะคาได้เข้าถวายกันเทศเรียนเชิญครับครับต้องขอกราบขอบพระคุณท่านนายอำเภอเกาะคานะครับท่านวณิชดาชัยสิริแต่ท่านมีภูมิลำเนาอยู่ที่อำเภอเมืองลำปางนะหมู่บ้านสายลมจอยขอต้อนรับคณะครูนักเรียนโรงเรียนเทศบาล3ปัจจัยไปถวายที่หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเลยครับครับยังขาดใช่ไหมหลวงพ่อยังขาดทำกันแหละครับครับขอเรียนเชิญคุณพ่อพิสารอีกครั้งครับนั่งอยู่ใกล้ตรงนี้สะดวกนะครับซึ่งในรัตนมหาอุบาสกสะดวกในการเข้าถวายประเคนเรียนเชิญครับคุณพ่อครับนุ่นเลยนะคุณพ่อนะครับ
กลับฮับปอนเนอร์ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปปติอิชิตังบดีตังตุมหังคิปะเมวะสมิฉันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโอปนะระโสยตามณีโชติระโสยตาสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพะโรโควินาสตุมาเตภวัตวันตารโยสุขีเดกัญโยโกภวะอาภิวาทนาสีลิสานิจังวุฒาปัจจายโนจตารโรธรรมาวัดอันติอายุวันโนสุขังพลังใจญาสิทธิดานังลามาสติปะกัญญังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุฒิจญาสวาสตวสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวัตุสัพพมังกลังละกันตุสัพพเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสัพพะธรรมานุภาเวนะสัพพะสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเต สาธุขอถวายการต้อนรับหลวงพ่อท่านพระครูปริยัติพัฒนกิจเจ้าคณะอำเภอห่างชัดสมปันเจ้าวัดปันง่าวได้มีเมตตาได้มาร่วมในการฟังเทศน์ในนามของคณะผู้จัดงานขอถวายการต้อนรับหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอห่างชัดมาณโอกาสนี้ด้วยครับต่อไปจะเป็นกันที่สองชื่อว่าหิมปานกันนี่มีเจ้าภาพซึ่งประกอบด้วยหลวงพ่อท่านพระครูปริยัติพัฒนกิจเจ้าคณะอำเภอห่างชัดและคณะสงฆ์อำเภอห่างชัดที่ทำการปกครองอำเภอห่างชัดชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอห่างชัดสภาวัฒนธรรมอำเภอห่างชัดศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาค 5สถานีตำรวจภูธรห่างชัดสถานีตำรวจภูธรเมืองยาวโรงพยาบาลห่างชัดสำนักงานสรรพากรพื้นที่สาขาห่างชัดสำนักงานปศุสัตว์อำเภอห่างชัดมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์ลำปางศูนย์วิทยาบริการและชุมชนสัมพันธ์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชลำปางศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอห่างชัดโรงเรียนวัดบันมอศึกษาอุทยานแห่งชาติดอยขุนตาลสมาคมนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจังหวัดลำปางสมาคมรถม้าจังหวัดลำปางสำนักงานที่ดินจังหวัดลำปางสาขาห้างฉัดเทศบาลตำบลห้างฉัดอำเภอห้างฉัดเทศบาลตำบลห้างฉัดแม่ตาลอำเภอห้างฉัดเทศบาลตำบลปงยังคกอำเภอห้างฉัดเทศบาลตำบลเมืองยาวอำเภอห้างฉัดเทศบาลตำบลเวียงตาลอำเภอห้างฉัดองค์การบริหารส่วนตำบลแม่สันอำเภอห้างฉัดองค์การบริหารส่วนตำบลวอแก้วอำเภอห้างฉัดองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหล่มอำเภอห้างฉัดโรงเรียนห้างฉัดวิทยาโรงเรียนพดุงวิทย์วัดศรีบุญเรืองโรงเรียนชุมชนบ้านฟ่อนวิทยาผู้บริหารและบุคลากรสำนักงานวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางโรงเรียนเทศบาล3บุญทวงศ์อนุกุลอันนี้เป็นเจ้าภาพเป็นเจ้าภาพในกันที่สองหิมปานองค์เตศในกันนี้หิมปานมีพระคาถา134พระคาถาบุคละหญิงใจใดที่เกิดปีฉลูคือวัยพระธาตุเจ้าลำปางหลวงพระอธิการดำรงอัคคปัญโยเจ้าอาวาสวัดป่าดัวอำเภอเมืองลำปางเป็นองค์เตศไหว้สานิมนต์ขึ้นนั่งบนธรรมาสน์แก้วเพื่อที่จะได้แสดงธรรมเป็นลำดับต่อไปครับณโอกาสนี้ขอกราบรัตนาหลวงพ่อท่านพระครูปริยัติพัฒนกิจเจ้าคณะอำเภอห่างชัดได้มีเมตตาจุดเทียนส่องธรรมในนามของคณะสงฆ์อำเภอห่างชัดและในนามตัวแทนของอำเภอห่างชัดถึงหมดครับ ข
ตอนนี้ตัวแทนที่จะจุดเทียนผังปฏิบขอเรียนเชิญท่านตัวแทนจากผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาล3ครับศรัทธาไกรวัดครับศรัทธาไกรวัดปัดดัววัดบุญยืนวัดบุญยวาด134 พระคาถาท่านพอก่อยจุดไปเนอร์ครับตั้งกระผมจะได้อาราธนาธรรมท่านพระนักเทศก็จะได้เทศต่อไปในกันนี้กระผมจะได้สลับซับเปลี่ยนกับปออาจารย์ปนานสีไว้เปลี่ยนกันคนละผูกโสริญาเตียวจรอัดสะดอนมาแก้วพระอาทิตย์ใส่พ่ออ่องแผ้วกับบ้านลงลับไล่เขาโยกันทอนฝงหมู่ดาวจรก็จะออกมาต่อเดือนง่ายดาวภาคกายก็ออกมาใส่เปงปอยฝูงหมู่ดาวจางน้อยจางน้อยก็จะออกมาเป็นปืนดาววิงขอนิมนต์โลกสิทธิ์พระโมนีตนพาแผ่วสถิตนั่งแล้วจุงเตสานาธรรมลำดับลำดามาถึงกันหิมปานปางเมื่อนอพระเจ้าเฮอจ้างแก้วตัวผ้าเสดเป็นตาลเจ้าเมืองจากกำงามโอดลวดกายเป็นความโกรธโกธาเป็นโกลาหลมีกองสนันต้องตัวเวียงใจลวดกายเป็นการบาปเขาอำนาจแห่งโจรการปกวันสักยาเธอหนอพระเจ้าพระอาจเมืองไปเนิเสียงนั่นไประแรกปานจักแตกยามเตียวเมืองเป็นเปียวล้นขนาดกะถามีบ่ขาดได้134พระบาทพระคาถาบาลีขออาราธนาลูกศิษย์พระโมนีตนพาแผ่วเคินนั่งธรรมาสแก้วจุงเตสานาธรรมหลวงพ่อเจ้าได้
ได้สาเมตตาเตสนาธรรมกันว่าอิดในก็อ่อยยังแล้วว่านะฮะโมปายอนุกรรมปิมังปะจังอรัธนังกาโลมหาเสเฮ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 กราบนมัสการหลวงพ่อพระครูอนุศาสตร์บรธรรม เจ้าคณะอำเภอเมือง เจ้าอาวาสวัดบุญยวาสวิหารอาภอบโดยอาท่านผู้อำนวยการพระมหานพดลมชลเมธีอาผู้อำนวยการมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์อาภอบโดยคณะศรัทธาญาติโยมนักจิตนักบุญทั้งหลาย ในวัดนี้ได้ทำพิธีการตั้งทำเทศมหาชาติเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลในครับวันนี้อาตมาภาพพระอธิการดำรงอัคปัญโยรู้สึกภูมิใจที่ได้เพิ่มชื่อเป็นพระอธิการดำรงศักดิ์ปี69คงเจริญรุ่งเรืองก็ขออนุโมทนาคือศรัทธาญาติโยมคือตั้งอกตั้งใจฟังในเรื่องของหิมพานต์กันที่2มี134พระคาถาก็ขอคือตั้งอกตั้งใจฟังต่อไปเนิ่นาโรรังโอเมนาโรโ
ติโนนาโรปัตโตระโพเดโมจะมังสิงอาตังวัตเตวตาเตบาลิชาลาตังพระมาจะกังนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอติสาวะเลกะเอตุตะโตจุตตามัทธะลัตโยกากามะเหสิญากุญจเจเปเนพันติสาพุทธาดิติติสาตาวฟังโดลาโสตุจารณาสัพบุริสาตังหลายลำดับธรรมเทศนาทวนนาวานังราชาพุทธดีวะเทวิกัญญากันรับเอาปากกรรมผลปาตนาสิบประการในสำนักแห่งพระอินทราแล้วก็จุติกาศแก้วจากตาวาติงสากรมาลงมาเอาปฏิสนธิกำเนิดนาเกิดในต้องแห่งอากามะเหสีแห่งพญาบันตาลาทุตชาดีลาจากุมาเนียลีนั่นเกิดมามีวันน่าใจพองแผ้วผิวงามมาปาดุนนานดังแผ่พายไปโดยเจอจวนจันและดอกไม้เหตุดังอัญญาติกาต่างหลายจึงใส่ชื่อว่านางพุทธาดีลาจาธิดาก็มีแลนางก็จับเลินขึ้นใหญ่มาโดยยาสะบริวารอันมาถึงเมื่ออายุได้16 ปีขวับเข้านางดอดดาวตาหลงรูปอันงามยิ่งนางพญาสิวิลาตนเป็นเจ้าแก่แผ่นดินเตตุตละนาครก็ใจยังอามาตต่างหลายฮือไปเอาว่านางพุทธาดีลาจาธิดา
พื่อมาเป็นอากามเหสีแต่แก่พระญาสนนาใจยราชกุมารอันเป็นลูกชายสายสิงห์นาแห่งตนแล้วก็ปกกางเตสันอุวสันลาจาภิเศกฮือสนใจอยากฮือเป็นพญาแล้วก็อภิเศกพุทธาดีลาจาดีดาฮือเป็นอากามเหสีฮือเป็นใหญ่กว่านางลาจากัญญาตั้งหลาย16,000 นางเตนะวุฒทางเหตุดังอันพระพุทธเจ้าเตสนาพันธนากาถาแก่ธรรมเสนาสาลีบุตรวาตะโตจุตาสาพุทธาดีขันติเยดังนี้ดูกกาลาสาลีบุตรส่วนพุทธาดีลาจาธิดา หลงมาเกิดในตระกูลมัตตลาดก็จำเลิ่นขึ้นใหญ่ได้16 ปีก็ได้มาเป็นอาคามาเหสีแห่งสนใจยลาดในเวียงเจตุนาลนาครก็เป็นที่ลักจำเลินใจแก่สนใจลาดมากนักในกาลยามนานอินตาทีลาดก็ลำเปิงถึงลาจะพุนจาดีโดยทิมพาจักกว่าคุณนาแห่งตนว่ากำปัฒนาแห่งนางมี10 ประการส่วนกรรมปัฒนาเก่าพระการนั้นจากสับลิทธิแก่นางยังงาพรส่วนหนึ่งอันดึกนางปัฒนาใครใดลูกใจผู้ประเสริฐนั้นจวงก็จงสุบลิ้นที่เตอตาตาในกาลยามนั้นโพธิสัตว์เจ้าตนวิเศษยังอยู่เสวยที่ปาสามปฏิในสาวทิงสาสวันเตวโลกก็ถึงซึ่งอันจักงาเสียงแล้วอินตาทิลาดก็รู้เหตุเสียงเสียงอายุแห่งอายุจึงเข้าไปสู่สำนักแล้วก็อาราธนาว่าดูกาลาเจ้ากุศลนาหาทุกบ่อใดบัดนี้เจ้าควรหลงเมื่อมาเอาปฏิสนธิกรรมมาเนิดเกิดในต้องนางลาจาพุทธันดิตนนาเป็นอังกามาเอสีเตวีแห่งสีวิลาศในเมืองคนพุ่นขวัญจันเลโสมหาสัตโตส่วนพระมหาสัตเจ้าตนเป็นนานอพุทธทางครูก็รับนิมนต์แห่งพญาอินตาวาดีว่าอันนพญาอินตาก็ไปเอาปฏิญาณแห่งเทวบุตรตั้งหลายได้60,000 ตนอันนะมีอายุจากจุตินัดแล้วว่าก็เมื่อสุติโยแห่งตนนะก็มีวันนั้นแลส่วนมหาสัตว์เจ้าหนอพุทธังกูก็จุติจากสวรรค์เทวโลกแล้วลงมาเอาปฏิสนธิกำเนิดในต้องแห่งนางลาจาพุทธดิเศษนาสวนเทวบุตร60,000 ตนก็เอากันลงมา
ปาทิสนธิกรรมมาเนิดเกิดในต้องงาแห่งพระนิยามหาอามาตย์ต่างหลายได้60,000 ตนก็มีแล้วในเมื่อมาหาสัตว์เจ้ามาตั้งอยู่ในต้องแห่งนางพุทธสดีตนเป็นแม่นางก็บังเกิดไข่ฝาสุดโดยสวัสดีอันหนึ่งก็มั่งไข่คนตั้งหลายสร้างแปลงสลาควันตาล6 หลังที่6 แห่งคือว่าที่จิมไก่ประตูเวียงตังสีและตามกลางเวียงแห่งหนึ่งจิมมาไก่ประตูคุบหน่อยหลังหนึ่งแล้วก็สละใจเข้ากล่องเป็นตานวันละ600,000 คำนางก็ใจคุณอามาตย์ไปไว้บอกความอันนั่นแก่สนใจยาราชหือได้รู้จุประการส่วนสนใจยาราชก็ได้ยินความมักสองประการฉันนั่นก็คือพรามทั้งหลายมาถวายแล้วถามดูก็อยากรู้เหตุความมักสองประการว่าตนมีบุญเตียนย่อมเมื่อมักตานก็มาบังเกิดในต้องแห่งนางพุทธสดีเตวีกุมารผู้นั้นบ่อิ่มในอันตานสังขาบว่าอันเราก็มีใจชมชื่นยินดีมากนักลวดแต่งแปลงคาตามมาดังนางขอจุประการนางพุทธดีเตวีจะลงทำบาทได้10 มาเดือนบรมวนก็มีใจมากใครหันเวียงตังมวนจึงบอกคือสนใจเราก็ฮืออามาตย์ประดับประดาเวียงตั้งมวนฮืองามดุลจะดังเวียงตาวาติงสาสวรรค์เทวโลกแล้วก็อาราธนาอย่างพุทธสดีขึ้นสู่มังคลาลดเล่มระเสริฐไปทักกีนาเวียงในเมื่อนางพุทธสดีไปถึงกลางตังปอกกาตังลายนั่นลมอันเกินแก่กรรมสวัสดิ์ก็คำเคือกกิ้วในต้องหยาบนั่นสนใจยะลาดก็แต่งแปลงเรือนอันจังประสูติไกลหนทางปอกาคนตั้งหลายคนตั้งหลายรักษาลอดจุกรรมมาจุไปนางผู้ชาติดีก็ประสูติได้ลูกชายผู้หนึ่งในเรือนนาทีนั้นมหาสัตนาเจ้าออกมาจากต้องแม่มีตนอันบริสุทธิ์หาบนละทินตั้งมวนบอดใดก็มืนตาตั้งสองออกมาจากต้องแม่แล้วก็ยืนมือไปว่าดูกะลาแม่เจ้าขาใครตานั่งเข้าของแห่งแม่ยังมีสักเล็กสักน้อยนั่นจ้าเมื่อนั้นนางลาจะพุทธดีตนแม่จึงตั้งไว้ยังถงคำปันหนึ่งอันมีจิมมาไกลมือตนแก่กุมารอันยื่นมือมาขอนัดว่าเจ้ากูจงตานตามอันนักมักเติมมหาสัตเจ้าออกงามมาจากต้องแม่ลูกปากตันเจียจะมีสามมาจาร
คืออาจารย์อันเป็นนาเจ้ามาโหรสจาดนาอันเป็นเวสสันตละละและจาดอันเป็นนาเจ้าสินราธาตุนั่นแลในอากาศละอันจักอาศัยชื่อกุมารตั้งอาญาตตั้งหลายอาลวดใส่ชื่อว่าเวสสันตละละตนนาเหตุว่าเกิดในตำกลางอาหุตังปอกกาตั้งหลายนัดแลนาเมยห่างมาติกลางนามังสาลิบุตรนาเจ้าดูว่าชื่อว่าแห่งพระตถาคตบางเมื่อเจ้าว่าเป็นเวสสันตละละบอติดเนืองโดยชื่อแห่งพ่อแม่และตระกูลสักอันเหตุนาเกิดในหนต่างปกานั่นแลในเมื่อเวสสันตละกุมารเกิดมานั้นนายังมีแม่จ้างตัวหนึ่งเตียนย่อมมาจะเดินไปในอากาศก็นำเอามายังจางน้อยตัวหนึ่งมีตุนนาตนนาขาวเผือกตั้งมวนควันเป็นจ้างมักกะละดีนักแต่ตระกูลจ้างสันตตะมาตั้งไว้ในที่ไกลแล้วก็ลวดหนีไปคนทั้งหลายจึงใส่ชื่อว่าจางแก้วปัดนาใจเกิดเกตเกิดนาเกตเกิดเหตุมาเป็นปัจจัยกัมมาจุมหาสัจเจ้าพระญาสนนาใจลาดก็แต่งแม่นมตั้งหลาย69 คนมีนับนมอันหวานและมีนมบ่ยานปราศจากโลกทั้งหลายมีต้นว่าบ่อสูงปนประมาณบ่ดำบ่ต่ำบ่ขาวบ่พร้อมแปลงแก่มหาสัจเจ้าเวสสันดรเจ้าก็จำเลินขึ้นใหญ่มาโดยยะสาบริวารสนใจยะนาลินตนนาปอกอปงอาณสยากแก่จ้างคำผู้สลาดมาแต่งแปลงเครื่องประดับประดาข้าขวัญข้าได้แสนนาคำก็คือประดับมายังเวสสันตละละเจ้าในเมื่อเจ้าขึ้นใหญ่มาได้6 ขวบเจ้าก็ถอดหยังเครื่องประดับปุงนั่นแก่แม่นมตั้งหลายไปรุ่นหมาแม่นมตั้งหลายก็ถ้าเอาไว้คืนแก่เจ้าพญาสนนาใจรู้ยังกรรมอันนั่นก็กล่าวว่าเครื่องประดับอันลูกกูหากนั่นจงเป็นเครื่องประดับแห่งนางตั้งหลายเติมแล้วเต้าก็แต่งแปลงเครื่องประดับอันใหม่แก่มหาสัจเจ้าเล่าแหลมหาสัจเจ้าจุงกุมารน้อยยังเครื่องประดับปนาดาแก่แม่นมตั้งหลายหวานแล้วเก่าเตียก็มีแล้วเมื่อยามเจ้าอายุได้8 ปีก็คันหนึ่งใจว่ากูได้ตานวัดนาถูกไปนอกตัวยังบ่ได้ยินดีซึ่งอันเต็มมาใจกูมักใครวัตถุอันมีไปในตนพิวายาจกคนใดมาขอเนื้อตนและหัวใจกูดังอันกูก็จ้างพายายังหัวอกจกเอาหัวยังก้อนจินหัวใจ
ออกงาเพื่อเป็นอาจารย์แก่คนปลูกนั้นแม่นว่าผู้ใดมาขอเอาตาทั้งสองกูก็จะควักออกคือเป็นตานแก่ผู้มาขอนั่นแลผู้อันใดใครอันใดจิ้นเนื้อแห่งกูก็จักงาปาดหน้าเถือออกคือเป็นหน้าตานผู้ใดและมาขอเอาเลือดกูก็จักคือเป็นตานแก่ผู้นั้นจะและผู้ใดมาขอเอากูไปเป็นข้าใจดังอันกูก็จักงาจำเนื้อสอนหน้าตนเหือรู้แล้วก็จักมาไปเป็นข้าใจแก่ผู้มาขอนัดและในเมื่อเวสันนาดัลละกูมานักนิ่งใจมักใครหือตานโดยสภาวะอันบ่ปรินนาแผ่ดังอันแผ่นนาดินหลวงงานนาได้240,000 โยจะลัดนากาลนาก็มาลองก็วันไว้ไปมาลมก็มาคินิดนาเกี่ยวเปานดังจากลมมาสนันวันไหวไปมาดุนจะดังจังสารตัวลงนับมันแลร้องแล่นราที่เขาสิหน่อยโลว่ามาตาก็มาอ่อนน้อมมาก็มาไปมาดุลจะดังยอดไหวอันตันหากล้นไฟนั้นก็ระเผานาเชิงเวียงเจตุนาลาดลาจาธานีเลก็ตั้งอายุสาคโลนามหาสมุทสาครนาใหญ่กูก็คำมาเขือกเหงือกตีฟองมหาเมโคผลก็ถูกต้องพัดนาพาดกันแล้วก็ตกลงมาเป็น5 ผลกลับมาโดยเสียงแห่งแผ่นดินและสายฟ้าบ่ใจกาละเมื่อแมบมาก็มาแมบมาเมืองเหลืองหลอดจุกรรมมาจูปา
พยาอินตาได้ยินนักงาตบมาตนแขนบูชาเสียงสาทุกการนานนานนานเนื้อเป็นอันหนึ่งอันเดียวแต่ปัทวีขึ้นไปถ้าลาบถึงอกนิทาพมมาโลก็มีวันนั้นแลในกาลเวสันตาละเจ้าอายุได้16 ปีส่วนเต้าสนใจยะลาดเจ้าฟ้ามักไข่เฮือลูกลาตนเสวยราชสัมปติจึงจะกลับมาโดยลาจาพุทธาดีตนนะเป็นแม่แล้วก็คือนำมาเอายังลาจาธิดาตนหนึ่งชื่อว่ามานาทีอันเป็นสายสาลีแห่งลุงแต่มันดาลาตระกูลมาเป็นอาคามาเหสีแห่งเวสันนาลาเจ้าว่าเป็นใหญ่แก่นาง16,000แล้วก็อภิเษกยังมหาศาลเจ้าก็สละเข้าของแลวันและ600,000 คำคือเป็นมหาตานจุวันไปนาแต่นั้นลาจะมาที่ก็พระสุดใดลูกใจผู้หนึ่งนางตั้งหลายก็เอาไข่แก้วไข่คำมารับมาลองเอาเหตุดังอันจึงเบิกบายละสีใสชื่อว่าเจ้าจาลีลาจากุมารว่าอันไหนเมื่อเจ้าจาลียังเดี๋ยวไปมาใดดังอันลาจามาทีก็พระสวดได้ลูกหญิงผู้หนึ่งนางทั้งหลายก็เอาหนังสื่อสัตว์พื้นดำมารับมาเอานางทีดาเหตุดังอันจึงเบิกบายใช้ชื่อว่ากันหาจีนาส่วนมหาสัตว์เจ้ามีปกติขึ้นถ้าหลงจ้างตัวประเสริฐอันประดับมา
บรรดาดีนักก็เล็งดูศาลากวนหาตา6 หลังวันและวัน6 คาบแห่งเดือนในกาละนัดเนืองเมืองกาลิงกาลาดผลบ่ตกก็เกิดแห่งแล้งไหลนาเข้ากาบ่ละมวนไผยาทุกอยากไล่โดยเขาอยากนักคนต่างหลายบ่อาจจักเลี้ยงชีวิตโดยอันโดยทามลวดเป็นโจรลักคุบมาจริงกันบ่ตันกะลาบบ้านนอกคอกเมืองทุกพิฆาภัยอยากไล่มาเปลี่ยนเขาก็มาจุมหนุมตีไก่คุ้มหลวงพญาแล้วก็ลองเอิญก่าวแก่พญากาลิงกาลาพญาจึงกล่าวว่าท่านตั้งหลายเราหากจักอธิษฐานเฮือผลตกว่าอันแล้วเจ้าก็มาสมาทานรักษาศีลพ้น7 วันก็บ่อาจหือผลตกงานใดจึงจมนมมายังเสนาอามาตว่าดูลาตานาทางลายเราอยู่จำเลินรักษาศีลแล้วผลก็บ่ตกบัดนี้เราทั้งหลายจักควนกะตำสันได้จากคุณเมืองทั้งหลายจึงไว้ว่าข้าแต่มหาลาชาเจ้ายังมีพญาเวสสันดรอันเป็นลูกแห่งพญาโสนใจอยู่ในเมืองเจตุตละนครธานีเตียนย่อมหือตานมากนักเจ้าตนนั่นมีจ้างมักกะละตัวขาวเผือกเป็นจ้างตัวพระเสริฐแห่งพญาเวสสันดรจ้างตัวนั้นอยู่และไปที่ไหนตั้งใดผลก็ตกลงที่นั้นเหตุดังอันพระราชาเจ้าขวัญใจพรามทั้งหลายไปขอแล้วนำมาสู่เมืองเหล่าควันจะแลพญากะลิงกันงอดรับมาเอากรรมคุณต่างหลายแล้วก็จุมมาหนุ่มมาอย่างพรามมา8 คนมีชื่อดังนี้ผู้หนึ่งชื่อว่าลาโมผู้หนึ่ง
ชื่อว่าถ้าจะผู้หนึ่งชื่อว่าโจติยาผู้หนึ่งชื่อว่าโกทันนายาผู้หนึ่งชื่อว่าญาณโยผู้หนึ่งชื่อว่าสุตาจะผู้หนึ่งชื่อว่าสุยามะและผู้หนึ่งนั้นชื่อว่าลามะหากเป็นประธานแก่พรรมต่างหลายพญาก็ใจเข้าไปขอเอาจ้างเผือกแห่งพญาเวสันตาลาหาเตเขาก็ไปโดยหนต่างบ้านน้อยเมืองใหญ่ต่างมวลต่างหลายก็ไปลอดถึงเวียงเจตุนดาลานครก็เข้าไปสู่ศาลากวนตานกาตามมายังตนตัวคือกลัวเก่าโดยผุนผงทุเลในยามนั่นเจ้าก็ไปสู่ประตูเวียงกรรมวันออกในกาละยาบนานาพระเวสสันตาละนาลินสะเวยโพจันนะอาหารแล้วก็ขึ้นขี่เหนือขอจ้างแก้วปัจจัยตัวพระเสด็จไปสู่ประตูเวียงหนวันออกเล็งดูศาลากวนตานแห่งตนคณะหยาบนั้นพามาตังอะไรก็บ่ได้โอกาสจักขอจ้างเหตุคนต่างหลายกังมากนักจึงไปสู่ประตูเวียงหนไตยืนอยู่ที่สมควันแก่ตนพระยาเวสสันตาลาก็เสด็จไปสู่ศาลาหนไตยาเหล่าแลพรามทั้งหลายก็โอกาสก็ยกมือขึ้นไหวว่าเทวะข้าแต่สมเด็จทาสมีกาลาดเจ้ากูจึงพระจนแป้ยังข้าซึ่งอันมีในตนต่างมวลเตอว่าอันพญาเวสสันตาลาเจ้าจึงใจจ้างเข้าไปสู่ที่อยู่ฟามต่างหลายจึงกล่าวว่าดูแลอามาตย์พรามทั้งหลายพวกนั้นมีคนหน้าเก้าแขนและเล็บมืออันยาวมีฟันอันขาวมีตัวตั้งมวลหน้าอันกว่าเก่าโดยพุงโทลีแล้วยกมือขึ้นขอเอาเข้าของอันใดกับเรานั้นจะหยาบด้านพรามทั้งหลายจึงไว้ว่าลัตตานางเทวายาจะมีค่าแต่พระราชาเจ้าผู้ข้าทั้งหลายก็ได้เอาจ้างมาสู่เมืองกาลิงกันลาดฝนฟ้าตกงามตามฤดูกาลได้7 วันตลอดถึงหน้าฝนก็มีโดยประกาศนัดแลจากกับดีกับอังคารชายาแห่งตนก็มีวัดนัดแลตามมาต่างประกาศเศษโตสัทธามานันทิยัสสะลาจานัง
บัดนาทีสัพพังโสนังยังเตกันเจมายาทินังธานาทัตยังมีจัตติดังนี้พิงคาเวดุลาภิกขุตังหลายปัญญาเวสันตละราชเขาไปสู่ปราสาทแห่งงานนางบัดที่ตนประกอบโดยอิทธิลังกานางามจุแห่งเจ้าว่าจึงแต่งกรรมมาจาวาดดูลามันทีเอ่ยเจ้าปีเข้าของงาทีอันนั้นเรามีอันใดและดีบ่เลือกตั้งงาเข้าเปลือกเข้าสารตั้งเงินคำแก้วแหวนแสนสิงจ้างงามามิงว่าควายเข้าของหลายเลือดแลเข้าของอันนานางได้แต่พ่อแม่มานางจุงฟังเข้าของไว้นันทีมันแก่ใจนางแต่เตอนางมาที่จึงไว้พระบาทไทยบุญทาว่าข้าแต่มหาลาจะเจ้าจึงคือข้าเอาฝังไว้ที่ใดเจ้าพัญญาเวสันตละจึงกล่าวว่าศีลวันเตสุทันเทยิทานังมาทิชะทาละหังนาทิทานาดังนี้ดูว่าละนางน้องงาเนาละจะมาทีนางจงตานแก่ผู้มีสินใส่สะอาดตามพระราชนาเจตนาที่เพิ่งแห่งสัตว์นาในโลกบ่ผู้บ่พ้นจากส่งสารเบื่อนดังตานก็นั่นก็บ่มีแลเวสันตละจึงจักฮือโอวาทคำสอนจึงกล่าวคาถาว่าพุทเตสุมาทิทาเยสิสัตสุญญาดูลานางละจะมาทีนางจงมีใจคุณนะจะช่วยกับลูกน้อยแห่งสองเราคือจาลีและกันหางาบแง่กับมาตั้งพ่อแม่ผัวตนคนใจใดและหลักไฟมักใส่ใจเป็นผัวนางจึงปัดนาผัวบาทากยาละพรามหนีไกนางอย่ามองใจเตอนางละจะมาเทียถนุนาดเหนือจึงลำเปิงว่าปัญญาเวสันตละละที่สามิกาแต่ก่อนมาบอกเคยกล่าวคำลดไล่ข่าวคำเมืองวันนี้เพิ่งมีเหตุเจ้าจอมเกตจึงกล่าวกรรมบดีนางละจะมาที่กล่าวว่าถามว่าเตว่าคาแต่มหาลาจะเจ้ากรรมนี่บอกขวัญกล่าวดีแต่ดีเลยเจ้ามีเหตุสันใดจึงกล่าวข้าขอลูกข่าวคำเครื่องนั่นเติมได้ยินดังอันแล้วว่าพญาเวสันตละจึงโอกาสกำจาว่าดูลามาทีน้องลาไตลุ่มผ้ามีบ่มีใดเจ้าสีมีไหนนอกกลางตั้งข้างขอกนอกสีมาเขาโกธาเครื่องเกื้อนเหตุนากูปี้ฮือจ้างเผือกแก้วเป็นนาตานเขาบันดาลทุกงาที่ขับนี่ปีนี่ไก่ฮือปรากเมืองไปอยู่ป่าวันพวกนี่พี่จักดูเขาไปสู่ดงดานจักฮือมหาตานสิ่งละร้อยก่อนเขาค่อยจักพรากเมืองไปก็มีวันนั้นแลนางลาจะมา
แลมหาลาจะเจ้าจักใดหันยังไม่มืดดวงบานงามมาได้หันดอกมัวบานจังหลายอันมีกับหล่นตกเหนือใบบัวไหนละดูหนาวในกะละอันใดมหาลาจาเจ้าจากบ่ละนึกเกิดถึงยังละจะเจ้าสัมปฏิเรื่องในกาลนั้นนาจะเลนางลาจะมาทิสาเลสุภาลักษณะต้นงามมากาวันนาป่าไม่หิมมาปานาเหมือนดังต้นใดหันแต่ก่อนก็มีโดยประการดังกล่าวมานี้แลสั่งวันลันนะจะห้องเหตุหิบมาบาตาอันผ่านดำบรรดากาถาว่าได้134กาถาก็บังคมศพเลดสาลาเด็ดเสร็จแล้วเท่านี้ก่อนเลย สาธุการเตดมหาจาร์ในผูกทวนที่สองจิวหิมปาน ซึ่งองค์เทศได้แก่ท่านพระอธิการดำรงอัคคปัญโยสมปันเจ้าวัดป่าดัวในหนังสือนิมนต์หรือในตารางเป็นพระอธิการดำรงศักดิ์ที่ท่านได้กล่าวตะกี้บัดนี้กระผมได้แจ้งตั้งฝ่ายข้อมูลไปละเนอก็เป็นพระอธิการดำรงอัคคปัญโยไวยสาณโอกาสนี้ในนามของคณะสาธุชนทั้งหลายที่เป็นเจ้าภาพที่ผมได้อ่านรายชื่อรายนามไปจากคณะของอำเภอห่างชัดตอนนี้หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอท่านมีศาสนกิจจึงได้มอบหมายไว้ให้ฝากไปกับคณะสงฆ์มจรที่จะได้จัดประเคนน้อมถวายเป็นตาลคณะศรัทธาพี่น้องตั้งห่างชัดเพราะจะมีอยู่นีผ่องปอกถ้ามีก็ขอเจิญเนอร์ได้เป็นตัวแทนเข้ามาถวายซึ่งวันนี้ตั้งคณะของพี่น้องอำเภอห่างชัดนะครับถ้าหากว่าบ่มีพายุตอนนี้ก็จะขอฮือตังวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางเฮาได้หาตัวแทนได้เข้าถวายครับเรียนเชิญเลยนะครับเนอเป็นตัวแทนของอำเภอห่างชัดเนอครับเขาประเคนถวายกันเตดแล้วเขาจะได้ฮับปอนยังแถม2ผูกเนออันมูติอยู่ตั้งด้านหลังขยับตั้งหน้ากระไดเนอสีบางไปหนาจะไปละเฮือประสงค์องค์เจ้าได้ง่อมเนอเดี๋ยวเขาได้ปิกพร้อมกันเนาะครับเอาละประเก็นเรียบร้อยต่อไปก็เกียมฮับปอนเนอร์
ยะถาวะเลวะหาปุราปาเลโมเลเตสังฆลังเอวะเบวะอิโตทินังเปตานังอุปกรรมปฏิอิสิตังปฏิตังตุมหังเกปะเมวะตมิสตุสัพเพปุเรตุสังกัปปาจันโทปนะนะโสยะธามานิโสติละโสยะธาสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพะโลกโควินาศตุมาเตภวันตวัตรายโยสุขีกีกายุโกภวันอภิวาทนาสีลิสานิจามุตตาปจาจิโนจัตตาโลธรรมาวตติอายุวันโนสุขังภะลัง ตูเจ้าภาพซึ่งท่านผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาล3ยังอยู่นะครับเนอะครับก็ขอเรียนเชิญท่านผอ.ได้ประเคนถวายกันปีฉลูทำกรรมครับท่านผอ.ครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญท่านผอ.ด้านนี้เลยครับเปิดเป็นเจ้าภาพในกันนี่ซึ่งโรงเรียนเทศบาล3นี่เป็นศรัทธาวัดบุญยวาสศรัทธาวัดบุญยืนป่าด้วหมื่นกาดเรียนเชิญท่านผอ.ด้านหน้านี่เลยครับได้มีเมตตาต่อคณะสงฆ์ของวิทยาลัยสงฆ์นครปันประเคนเลยต่อไปเจ้าภาพที่จะได้เป็นเจ้าภาพในกันต่อไปซึ่งเป็นกันที่3เขาจะเตะตึกกันที่4เนอะกันที่3ซึ่งมีชื่อว่ากันตานกันมีพระคาถาอยู่209พระคาถาเจ้าภาพเจ้าสมณะศรัทธาอันประกอบด้วยอำเภอศพปราบซึ่งมีหลวงพ่อท่านพระครูวิจารณ์ภัตรกิจเจ้าคณะอำเภอศพปราบคณะสงฆ์อำเภอศพปราบพระครูปลัดบุญยวัฒน์หรือครูบาเกียรติยศพรหมปัญโยเจ้าอาวาสวัดแก่นชัยที่ทำการปกครองอำเภอศพปราบชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอศพปราบสภาวัฒนธรรมอำเภอศพปราบสถานีตำรวจภูธรศพปราบโรงพยาบาลศพปราบสำนักงานที่ดินจังหวัดลำปางสาขาศพปราบสำนักงานสรรพากรพื้นที่สาขาศพปราบโรงเรียนกีฬาจังหวัดลำปางโรงเรียนศพปราบพิทยาคมสมาคมเครื่องปั้นดินเผาลำปางสหกรณ์การเกษตรศพปราบจำกัดธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาศพปราบศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอศพปราบที่ทำการไปรษณีย์ศพปราบสำนักงานปศุสัตว์อำเภอศพปราบหมวดทางหลวงศพปราบเทศบาลตำบลศพปราบองค์การบริหารส่วนตำบลศพปราบองค์การบริหารส่วนตำบลนายางองค์การบริหารส่วนตำบลแม่กัวองค์การบริหารส่วนตำบลสมัยมหาวิทยาลัยกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตลำปางโรงเรียนอนุบาลศพปราบโรงเรียนชุมชนบันทุ่งและก็ FPT คลังน้ำมันนครลำปางบริษัทขนส่งน้ำมันทางท่อจำกัดสำนักงานส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษาจังหวัดลำปางหรือสกสคโรงเรียนลำปางวิทยาผู้บริหารและบุคลากรสำนักงานวิชาการวิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง30เจ้าภาพนะครับในชุดนี้ก็ตัวแทนตีกระผมได้อ่านรายนามไปแล้วถ้าหากว่าอยู่นะครับเนอก็จะได้จุดเทียนส่องธรรมนะครับเรียนเชิญเลยนะครับสำหรับองค์เตศที่จะเตศในกันนี้กันซึ่งเป็นกันที่3ตานกันพระธีรพลธีรายโนพระนิสิตหลักสูตรพุทธศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาพระพุทธศาสนาชั้นปีที่4เลขานุการเจ้าคณะ
เจ้าอาวาสเลขานุการเจ้าอาวาสวัดแบกเกยได้เป็นองค์เตศเทศนาธรรมในกันนี้ครับในโอกาสนี้ขอได้รับเกียรติจากท่านอุบาสิกาคุณนันทวดีชัยยานะครับได้เป็นตัวแทนของอุบาสกอุบาสิกาได้จุดเทียนส่องธรรมหรือเทียนอ่านดูหนังสือเทศของคนโบราณครับขอต้อนรับท่านดร.กตัญญูเรือนตุลซึ่งเป็นอาจารย์ของวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางวันนี้ท่านก็มีภารกิจงานหลายตีทราบข่าวไปสมัครเป็นผู้พิพากษาสมทบศาลโดยกับท่านดร.จิรศักดิ์ปันลำเพิ่งเสร็จมาตอนนี้มอบหมายให้กับผมกับปนานสีไว้ทำหน้าที่ตอนนี้ท่านดร.กตัญญูเรือนตุลมาถึงหรืออนานเอก็ได้มาพัดเปลี่ยนนะครับครับในกันนี่ก็และก็เรียนเชิญคุณแม่หมอเพ็ญแสงอินเขียวสายเนาะครับนามสกุลเรียนเชิญแม่ได้จุดผังปฏิบเนอะผังปฏิบครับและต่อไปก็จะได้ขอรับเกียรติเมตตาจากท่านปูชนียบุคคลก็คือปออาจารย์ปนานสีไว้เฮาได้อาราธนาในกันนี้ต่อไปครับสาธุตานะกานาตังนินาเลยว่าตานะกันนั้นใส่บ่อเศร้าปางเมื่อดอพระเจ้าได้ให้ทุกสิ่งเป็นตานเจ้าเมืองไหลลำที่ถอยน้ำตาย้อยติ่งตานเพราะเอ็นดูเจ้ายอดซอยเจ้าเวสันตละหากบ่ได้ตำก็จักขอโอ้ยตานสัตตกะมหาทานอย่างละ700เป็นต้นว่าจังมาหมู่คางนคุณตาลาบต่อเต้าถึงงัวนมงามลายสมใจพระองค์ใจเวสันตลาตาอันเจ้าคาถามีบ่เศร้านับว่าใด200 เก่าปุ่นนาดีฟังขอลาธนานิมนต์ลูกศิษย์พระผู้ทางตนพระอันเพวะ
ขึ้นนั่งธรรมาสแก้วสถิตนางแล้วจุงใส่น้ำมาน้ำทำพอใส่ดำน้ำทำกับสัก2 3 4 5บังนะยิดในก็ยังดุงเตเตสานาธรรมไปสาธุอนุกรรมปิมังพระชังราชทนังกาโลมาเสเอนะโมตัสสะธุอันนี้จุไว้ก่อน ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ารสธรรมเจ้าขอถวายความเคารพผู้บริหารคณาจารย์พระนิสิตวิทยสงฆ์นครลำปางทุกรูปด้วยความเคารพอย่างสูง ขอความสุขความสัสดีจงบังเกิดมีแก่คณะสันทาบรรดาอุบาสกอุบาสิกาเราท่านทั้งหลายที่ได้ร่วมใจกันเสียสละเวลาอยู่รอฟังตู้เจ้าตนน้อยเหลือเปิ่นในวันนี้ที่จะได้คืนเทศนาก่อนอื่นนั่นหากว่าสำนวนการเทศการกาผิดพลาดประการใดเก่ากับผมมัตมภาพต้องขอกราบสุมาอาภัยไว้หน้าโอกาสนี้ตัวก่อนที่จะได้สดับรับฟังพระธรรมเทศนาจะได้ใส่กาบเก้าเดินเตียวธรรมและจะได้กาบปลายเป็นลำดับต่อไปก็ตั้งอกตั้งใจสดับรับฟังเอาพระคาถาธรรมเป็นลำดับสืบไปนะครับเน้อหังวันนาตาผู้ข้าขอน้อมไว้ยังพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เจ้านอไทยเป็นที่เพิ่งก่อนสิ่งนาบัดนี้นาพ่ออาจารย์ป้อยหันตุเจ้าตัวน้อยขึ้นนั่งธรรมาสฟังราธานาเราว่าขอให้เรานำกาบจอยหากแต่ว่าเสียงอัตมามอนนอยมันบ่ปอใสรำบำเพลงย้ายโวหารบอกกลาเพียบดังมาเพิกรถใหม่บอกเกยตังเสียงบ่ปอคลางเหมือนเสียงปออาจารย์นานสีไว้อาราธนาแต่กีฟังดูที่แต่อัตมาจนปอตกใจเพราะเสียงเปิ้นมวนวอนย้ายกิ่งกอม
ฟังแล้วใจปนบนอบน้อมเข้าสู่น้ำธรรมของพุทธาองค์เนอันตมาจะกล่าวที่จะใครมหาเวทสันตระกันใจตานากันว่าอันนาเป็นธรรมมหาจัดคนเกิดปีนี้ปีขานผู้เปิงเสือจืออย่างจันนอเนอนายอันว่ากาถานั้นพระดับพระดาแล้วได้200 ปลายกับแห่มเก่ากาถาปอดีลำดับตอนนี้อันตมาจักได้เตสานาอันธรรมและดีนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโพสันติปิโขเตวิปุตตัสสะเมกาตกาสังสนังอาคันตังเก่งนุของกันลนตีอาหังกันตัวขันนิสาเมนติปัญชันนโยเขนากันตัวสิลิธาญาคัมภาเลวะทิตาเตสังอาลปิตังสุตตัวกุลานังปลิเทวันติสานตโวโดราสัมปุริสานตังหลายจงจักฟังยังนิยายอันวิเศษจักจานเถิงห้องเห็นพระธมโพธิสมปานเจ้าอันสางโพธิสมปานอันประเสริฐกล่าวยังนางพุทธสันดีมผูนเลิศใดกังขีเอาไม้ซึ่งนางนอนเนาพุทธาวาสันใดจาตันเต้าไทยก็บอดด้วยไตยานตามกองธรรมมาด้วยตามกำถอยเจ้าเมืองกำขี่เครื่องหลายแหล่บ่เว้นแว่มาจูงกูละกวนไปดูจริงหูกันนางกินกูพุทธสติไขวันเตเมียนแล้วก็ขี่สีวิกายแก้วองค์อาจก็ลงจากพระศาสหอใจกันกาไกลไปสู่ยังที่อยู่ประตูขามก็ได้ยินคำกล่าวถอยแห่งลูกน้อย2 ขาคือเจ้าบุญนาเวทสันตารราชและนางน้อยนาคโพสดีนางเตวีแม่เจ้าได้ยินคำกล่าวคาถาได้ยินคำกล่าววาจาถอยแห่งลูกน้อยตั้ง2 องค์นางก็บ่อาจจักทะรองตนอยู่ใดก็ร้องไห้เลหล่นไปมาว่าหนอกูกวนนางกินยาปิดงวนเฮือใดปั้นด่วนดับขันหรือจากเร็วปั้นก้อยกาดปราบเป้าลงจากปราสาทเฮือวำวายบ่อันก็ผูกคอตายด้วยเชือกกูกอลูกกูตานจ้างเผือกคัดทาเจ้าปราหนุ่มเทาปากันครับลูกเต่ากูนีลูกกูดีแต่โสดบ่มีโทษอันใดเต้ามีใจแผ่กว้างมากก่อสร้างตีตานแก่คนผ่านทุกยากอุปานหากพ่อแม่ตั้งเท่าแก่วงศาบ่ปานลาหยาบจ้าจุ่มเจ้าฟ้าบุญเรือง101เมืองหนุ่มเท่าต่างมาน้อมเก่าขาบสมปานโตดใหญ่หานบ่ต้องบ่ผิดพ้องอาแขกของสนได้หมู่เจ้าตาย
ฟ้าสั่งครับลูกลากูลนี้นั่นจานางพญาห้องให้แล้วก็ลงมาลูกแก้วสองสายใจลิลำลายกาวทอยามีบ่อน้อยลายภาคการก็มีหันและนาตาโตมหาสัตโตอันว่ามหาสันเจ้าวันลุนลุงเจ้าย้ำงายก็คงควายยาอาบองค์สละสลงเกตกาวาวด้วยน้ำวิเศษสู้กันทานแต่งวัดหาเครื่องยองมีเสนาห้อมเป็นปริวารก็ไปสู่วากว้านตันย้ำเจ้าเนอพระเจ้าจริงโอกาสแก่อามาตย์ตั้งหลายวันดุราอามาตย์เจ้าตั้งหลายผู้ใดมีใจพายไผ่หอยไข่ใดของใหญ่น้อยอันใดเฮาก็จักฮือตานไปเสียงไข่ตานนาอันใหญ่สุดซอยสิ่งละ700เป็นตราหือวันนาตานวัดหาเสื้อผ้าตังจังมากงัวควายคานยิงใจใหญ่น้อยสิ่งละ700จูมพาการสั้นตามมหาตานเน้นเล่าคนหนุ่มเทาเจ้าเมืองต่างนั้นเนื่องสาเศร้าร้องเอินเป่าหากันว่าหนอหอจานเวทสันตารราชตาตานจ้างอาจขนใส่เจ้าเวียงใจหนุ่มเทาโคดไม่เอาเครื่องขี่จากการไล่หนีบอดย่าไปอยู่ป่าดงดานซ้ำเฮอตานมากเต้ายิ่งกว่าเก่าบ่อน้อยอย่างละ700จุอันนั้นแต่และนาตีนั่นนาหมูญาจกต่างหลายต่างหญิงอาใจหนุ่มเทาอันเกยได้ยาเข้าของมาขอตานได้ยินกำผ่านกล่าวถอยแห่งคนใหญ่น้อยเจ้าเมืองว่าจักขับเจ้าบุญเรื่องหนอลาไปอยู่ป่าดงตานก็ปากันห้องให้พอเหตุเขาฮักหนอไทยเวทสันดรว่าตนผู้ทอนเจ้าจ้างมักไฟอ่างยอตานยังโพจะนาหารเขาน้ำว่าโทพร่ำปัดใจแต่นี่ไปนาตนเจ้าฟ้าบ่อยู่ในแก้วกูดงหนาจากมีไม่จานั้นเล่ามาเหมือนเจ้าหรือมีเราว่าเครื่องขี่กันอยากทุกลำบากเสมอกันเตี้ยงดับขันมวยมอดบ่อยู่รอดนานไปพรโตโดราเจ้าว่าเมืองเราทั้งหลายเฮยหนุ่มเท่าอันพญาเจ้าครับจ่าเฮหน่อหอคำน้อยนาดเวทสันตาละลาดบนเรืองเฮปัดภาคเมืองที่ยานอยู่เข้าไปสู่ดงดานด้วยเจ้าปราสนสวานเต้าตนป้อลวดขับหนีบ่เป็นกองดีอันจอบล่วงล่ำขอบสินธามอันหนอหอคำบุญกลาตานจ้างมากงัวควายขายิงขาใจใหญ่น้อยอย่างละ700ตานไปญาทาแลมีเมื่อตัดทาดังอันในการละย้ำนั่นไส้อันสัจจันใหญ่เกิดก่อนเกือฟ้าห้องปุ่นนาดอยข้างมาไม่ดงควางน้อยใหญ่โน้มเนื้อไข่ไปมามหาสมุทรคงกาใหญ่กว้างก็ไฟอ่างตีฟ้องปุ่มแดงนองปูนกวนทานนังหัวเหยือกเง่าครับ
แล้วก็ไปยาหานางแก้วผู้สันเดนแล้วไขวานเตบอกเล่าหวานดุราแม่อาเจ้าเหยแว่นฟ้าขออนุญาตเธอข้ามไปบวชถือผ้าหนวดเป็นจีอยู่ขี้ลีปากกว้างเปื่อปั๊มเป่งสร้างสมปานอันคาเฮือใดตานจ้างเผื่อแก้วดุราบุญเรื่องเฮยแม่เจ้าวันพวกเจ้าว่าวันพวกเจ้าโลกจักลาไปเข้าวานดงไผ่ปากกว้างปั๊มเป่งสร้างภาวนาลูกขอลาแม่แล้วที่นั่นนางแก้วโพธสันเดแม่เจ้าวานได้ยินลูกเต่าไข่ปันก็มีใจตันตำกอยยานจักกล่าวถอยกำไปก็จะใครกล่าวโอกาสว่าดุราลูกหักแม่สายใจมาจากใครกล่าวว่าแม่หักหูขี้ยาบัดนี้แลนะตอนแม่ก็อนุญาตแก่ปงปันเฮินจอมควันหน่อเนาเข้าว่าสู่ป่าไม้ดงดำเพื่อปั๊มเป่งทำอยู่สร้างในป่ากว้างดงรีเมื่อนั่นเต้าสลีสนใจตนปู่ก็จะขอสาวไปอยู่กับหลานก็กล่าวกำหวานอ่อนอ้อยวันดุรายอดาซอยมัดทีจูงอดอยู่ว่าก้อยเลี้ยงหลานปู่ว่าในยามเมืองแดดเตอตินานนางมัดทีจิ่งไว้เสิงพระบาทไทยพิตามว่าคานแด่มหาลานจ้างเจ้าโหเป็นอาเก้าเวียงใจกันนาคารใดไกลก้าก้อยจากอาราชเมืองจากลูกลาดจือเวทสนดอนแม่นว่านอนอยู่สร้างบนพระศาสตร์หอจานมีนั่งกำนันแบดล้อมอยู่แหนแห่อ้อมเป็นป้อริวันก็หาสำราญบ่อนใดจะเข้าป่าไม้ดงเลงก็บ่อเครื่องขี่เอาไม่เหตุเพราะว่าอยู่วางไกยาพระเจ้าสามิกาจากกระเปือกใบขาและหย่อมยาตังแคมแฝกกาขมบางจักนำตังไปก่อนจวงโลกาน้อยอ่อนต้วยไปข้าแด่พระจอมไตเป็นเจ้าอันว่านมเท่าแล้วรามเมลายลามโลกไตอันจักใดสามิกาเสมอใจนั่นนานั้นยากจากปฏิบัติมากหลายบางการมีประมาณว่ามพานตอยปันนาเกี่ยวต้องน้อยเฮือแอวกลมอาบน้ำเมื่อก่อนนาย้ำง่ายเมื่อข้าหายร้อนล่ำก็ข้าวซ้ำมาเฮือผิงไฟเฮือผิวใสบ่เศร้างามแต่เล่าใสสีเจงงานได้ผวนดีดังเกิดไว้สมมาดังไฟข้านิ่งในหญิงคนใดเป็นแม่ห้างคนเข่าอ่างนินตามีรานาหลายแหล่ย่อมเป็นหน้าที่กลัวแก่ยิ่งในโลกเหตุวันใดทุกโศกเครื่องขีเหตุนั่นค่ะจักหนีบ่อนอยู่ขอไปเป็นกู้พระญาเจ้าและสองลูกกาและลูกเต่าสองขาข้าก่อนดังข้าก็ฮักดังใจลากาหลายจักปัดภาคนั้นสายบ่อาจจักได้ดินลีต่างยินดีใจอย่าจื่นอย่าว่าจักเอาคำหมื่นต่อยไปอยู่ดงไผ่ป่าเศร้าหือหันลูกเต่าตั้งสองแหละนาเมื่อนั่นเต้าสนใจยศอาจจริงโอกาสกำไปว่าดุราสายใจเหยหลานปู่ว่าเจ้าเคยอยู่หอคำของกินลำมีหลายแหล่เข้าน้ำแห่แล่อาหารเมลดเยือนนาจารหลายลากาจิ้นป่ามากหลายอันนาตั้งหัวมันและลูกไม้ขนมสอนใส่มีตูนบากเป้าศูนย์น้ำอ้อยเอ็นดูหลานน้อยสองแขนจักไปอยู่แดนแหลดจ้างป่ากวางดงนาจักไปอยากกินสั่งจ้านั้นเล่าพระการหนึ่งหลานเจ้าเคยกินแอวเล่นนาวิทวิ่งเต้นพันพายขี่สีวิกายบ่ภาคเตียมมาอ่านลากจอนไปลานจักเตียวว่าไก่หรือใดในป่าไม้ดงนา
หนหน้าตั้งหาอยากได้เป็นป่าจากการดงดอนเจ้าว่าเกยนอนจืนจ้อยในภาษาทน้อยซอยหงอากางามมาปอตาใจจ้าพระดับโดยยาจ่อฟ้าและย่องปีพระดับโดดดีหับไว้เฮือใดยากลางบนในยามไพสนเตดต้องบ่มีห้องหอนอนหนาวเย็นซ่อนแต่ลาวสองนอนเอาหลานกูเข้าไปจูป่าไม้จากนอนได้จะลอนลานนาเกยนอนบนแตนอาจปูด้วยศาสตร์กูเจ้าสองคิงเราจะจอนเนื้อยังอ่อนสุโคมบัดนี้สองลานนากำผ้าจากใดนอนนานเหนือยาข้าปิงจักกระต้วงติงจะเรืออันนั้นหนึ่งหลานนอไทยเคยทัดดอกไม้บุพาลูบไทยลูบไล่ทานด้วยจวนนาจันมานมีตั้งวันบ่ขาดในภาษาราชมนเทียนโศกสันเถียนคำเจ้าบาทนี่นาหลานนอนเอาใส่ใจเหงื่อจากไหลอาบนาย่อนเตียวป่าดงดานเคยมีนางนงคันสนมอยู่พารมแวดล้อมย้ายเวดาออมมากวัดไกวบัดนี้ลูกจักไปอยู่เถื่อนนาภายจักกะเป็นเปื้อนปัดหวีเหือรินโยงบินนันหนีไกกาเหลือบาไตยาตอมตนนั่นจะเอวางในยามเมื่อเต้าวาสลีสนใจผงไขจานดังนิ่งกลางคืนนั้นดาจักร่วงสายฟ้าปุ้งใสสีสารถีก่อบอดเจ้าห่างรถมาดาตามเตรียมด้วยอ่านมาแก้วอันเลิศแล้วสี่ตัวอันมีหัวสูงบ่ต่ำมางามพำพร้อมเสมอกันแล้วนำมาไปปันผูกติไกเตี้ยจิมไก่ห่อคำก็มีวันนั้นแลนาโสเวสันตโลเมื่อนั้นพญาเวสันตระตนผู้ทอนก็ป่าเสียบางอ่อนยอดซอยงามจื่นจ้อยลาจะมาเทกับตั้งสองสลีลูกเตาวาลาเจ้าสนใจแล้วเขาขับไว้นางนาไทยพุทธสันดีการนาอันชุลีเมียนแล้วก็ป้าลูกแก้วว่าใส่ใจลงหอใส่พระสาดาลาอามาตและเสนาตั้งเจ้าประชามวลหมู่อันแวดล้อมอยู่ใหญ่ไฟตั้งนางในเจ้าแม่ตั้งแก้วแก่เรือนหลวงลาผลปันปวงเมียนแล้วก็ป่าลูกแก้วของตนขึ้นไปบนรถราชอันนางงามบ่อาจดาตาเจ้าว่าบุญนาบ่คิวโคดบ่โหดไร้สันได้เต้ามีใจชื่นจมเจือนปิติตื่นยินดีอย่างไขวันเตียอ่อนนาแก่ไพร่น้อยยิงใจว่าดูราตั้นนานตั้งหลายเหยมอนมัวจุงได้อยู่เจยบ้านได้สำราญใจจ้ามัวตูข้าตั้งเสียมีใจกี้ยินดีจากเขาดงรีไปบวชถือผนวดเป็นธรรมนอหอคำกาวันแล้วก็ขับรถลาดแก้วกาพรากออกจากปุรีนอมุนียอดซอยเล้งพอข้าก้อยขึ้นหลังก็อาหารยังภาษาดาแห่งตาราชปิตายามนั่นนาปุณาอัศจรรย์แผ่นดินพันเกิดกองฟ้ารำมาร้องดอยคางวานอหอควางอาหารแล้วจากบอกนางแก้วมัดทีจิงไขวันตีโอกาสวันโดรามัดทีนุจนาดอันภาษาหอใจเป็นตีอาสลายแห่งพ่อแม่อันงามและเวทใจโยนเล่าว่าสองคนละภาคเนียไปจากเสียไกลตอนนี้ไปนาบ่อันทำว่าจักได้หนีย้อนนอหอจันพี่น้องเข้าว่าสู่ห้องดงดานนอโพธิญาณกล่าวแล้วลดเกวียนแก้วไปมาไปยันใดไก่นักโสด
หลายโยชน์หลายประการเป็นหมายหนอโมเนียนายหนอโมเนีนายน้อยนาฏก็คือมัวสหจัดโยธาอนาติดตามหลายตัวยมาหนุ่มเทาวาปิกป้อคืนนาสัวยังที่อยู่ไผ่มันก็มีวันนั่นแหละนะเดนั่นเวสันตาละตนแก้วผ่านแผ่วก็บังคับรถแก้วภายพานแล้วใครกำมาปันกาวทอยซึ่งนางน้อยยอดซอยมัดหีหวันดูรามสายเสียเฮยน้อยนอดนางจุงพอไปล้างแม่นญาโจกยังมีอยู่เล่นมาสู่วอนไว้มาขอตานหนุ่มทาวามปีนี้เล่าใจจมเจินจากโยกันยืนตันไปการหอกันนอหอใจเก่าแล้วนางนอแก้วบุญนาก็เล็งพอทวนทีก็หานยังพรามตั้งสี่คนผ่านอานามาบตานมาหาตาเหมือนยามเจ้าก็แล่นไตเต้าตัวมานางกันญาหันนั้นแล้วจริงบอกเต้าตนแก้วผัวควานว่าญาโจกผ่านมาไกลพระที่ไว้ก็หูยังก่อยังรถอยู่บัดเดียวกันพามเตียวมาฮอดก็วายตอนยอดทันลงแล้วใครจะใจกามบอกขอรับทานมาตั้งสี่ตัวเจ้าไข่หัวเตหนึ่งแล้วก็ฮือมาแก้วตานไปพามเร็วไปบอดจ้ารีบเขี่ยมาละนีอาดาสะจันมีหลายหลากหัวลดลากบอดตกลงก็ยังคงข้างอยู่ที่บนแก้วกูเวหาย้อนพุทธาตนวิเศษเนรมิตเพศเป็นดังละมังคามเอาวขอซ่อนเอาคอตำซ่อนแอกบ่เหือหัวรถแยกตกลงเทวามโบรเสียองค์บอดจ้าก็หลากเจ้าว่าฟ้าจรไปกว่ายามนั่นนายังเมียพรามทวนหาหกแล่นตัวกว่าตามหลังเหือเปปังอาบะย้อยมาตันเจ้าหยอดซอยเวสันดอนก็จากำวอนบอกเล่าว่าข้าพามเทาวาคนผ่านขอรับทานยังลาดจะลดเจ้าวน้อยนาดบุญมีก็คือนางมาเทียนหยอดซอยตั้งสองลูกน้อยรีบเลวลงจากรถเต้าผู้ทะรงยศนันเยี่ยวเผื่อแผ่ก็คือรถดาราดแก้วตานไปส่วนเนื้อดงไผ่ตั้งเสียอันมีในใจกลี้ใจบานลากรถเจียงคานั้นเล่าก็เข้าไปสู่ป่าสาวหายหนีแล้วตั้งเต้าหลายปอแม่ลูกก็เตียวถูกตามดินย่ำมาทรายหินแก้มแล่ต่างอยากแก่ดงดานหนอโปนที่ยานเวทสันตละจิงกาวกับนางมาทีวันดูราสายเสียเฮยยอดซอยนางจิงอุมันลูกน้อยจื่อกันหายามไกกาดันป่าป้อยว่าจักแควบเบาส่วนตัวเรานี่เล่าจักลูกเจ้าจื่อกันหาจื่อชาลีสองบุญมีจากกันแล้วก็ลูกแก้วป่าไปเข้าสู่ดงไผ่เถื่อนทองแดนเตดต้องหิมมาปานก็มีโดยพระการดังกล่าวมานี้แลเดเฮเฮเฮอันตานากันตังนินาเลยอันว่าตานาการอันใส่บ่อสาวปางเมื่อนอพระเจ้าได้เหือทุกสิ่งนอเป็น
เอ็นตาลเจ้าเมืองไหลหลามที่ถอยน้ำตาย้อยติงตายเพราะเอ็นดูเจ้านายยอดซอยเจ้าเวสันดรหากบ่ได้ตามก้อยจักขออวยตานสัตตกมหาทานอย่างละ700เป็นต้นว่าจ้างมางัวควายท่านลาบต่อเต้าเถิงแม่งัวนมงามลายสมใจพระองค์ใจเวทสันดรตาลเจ้าวังก็มีด้วยประการดังกล่าวมานี้แลดีตานากันตังเนตเดนตังคิญญาสังวันนานามวินเศษจานเดิงห้องเหตุตานากันอันประดับประดาไปด้วยพระกันทาวันใด209พระกันทาก็บังกรมสมเร็จสามลันเดชเสร็จแล้วเท่านี้ก่อนแลสาธุการแสดงพระธรรมเทศนามหาจารย์ในภูกทวน3ตาหนักกันก็ได้จบสิ้นไปเป็นตีเรียบร้อยโดยท่านพระธีรพลธีรายโนหรือตุปีไอซึ่งเป็นพระวิทยากรนักจัดรายการสถานีวิทยุคลื่น106.5รูปหนึ่งเป็นเลขานุการเจ้าอาวาสวัดแม่เกยได้เดชจบสิ้นไปเป็นตีเรียบร้อยในนามของเจ้าภาพวันนี้ตีกระผมได้อ่านรายชื่อรายนามไปตะกี้ถ้าหากว่ายังอยู่ก็ขอเจิญนะครับได้มาประเคนแต่ถ้ายังบ่มีไผเตื้อก่อนอื่นขอต้อนรับท่านนายกเทศมนตรีเมืองพิชัยท่านนายก2เมืองวงชัยนายกเทศมนตรีในฐานะเป็นรัตนมหาอุบาสกในพระพุทธศาสนาได้ให้ความเป็นบุญเป็นกุศลกับงานบุญตั้งธรรมหลวงในฐานะที่เคยบวชเป็นตุเป็นเจ้ามาเนาะเป็นนายกเทศมนตรีก็เพราะอาศัยบุญผ้าเหลืองเป็นคะแนนเป็นที่ท่วมท้นเพราะเป็นนายกติดดินวันนี้อย่างใดพบในนามเจ้าภาพถึงมดในกัดเนี่ยก็ขอได้รับเกียรติจากท่านนายก2เมืองวงชัยได้เข้าถวายกันเทศขอกราบเรียนเชิญครับท่านนี้เลยและกำเดียว2ปัจจัยเดี๋ยวถวายที่หลวงพ่อท่านพระมหานพดลสุวรรณเมธีครับเพราะว่าตอนขับมาแล้วเจ้าภาพเปิดปิกบ้านกันหมดเนาะก็จะเหลือหมู่บ้านไกลเวียงนะครับต่อไปจะเป็นกันสุดท้ายสำหรับวันนี้เด้อครับกราบขอบคุณท่านนายก2เมืองวงชัยได้นำปัจจัยมาเป็นกันเทศถวายหลวงพ่อพระมหานพดลเลยนะครับผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางหมู่เฮาฮับปอนเนอร์ยะถาวาลิวาหาปุราปาลิปุเรนติสังขลังเอวะเมวะอิโตทินังเป็นตนังอุปกัปปติอิชิตังวริตังตุมหังคิปะเมวะสมิสัตตุสัพเพปุเรนตุสังขปาจันโทปนรโสญะธามณิโชติลโสญะธาสัพพิติโยวิวัสสันตุสัพพะโลโก
วินาสันตุมาเตมภวัตวันตรายโยสุขีนติกายุโกภวะอัมภิวันตานาสีลิสานิจังวุฒาปัจจายิโนจันตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังภวัตุสัพพมังครังราขันโตสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภะวันตุเต สาธุท่านพุทธบริษัททั้งหลายก่อนที่จะมีการเทศน์กันสุดท้ายของวันนี้มาปิดท้ายที่กันที่สี่กันที่สี่วันประเวทในโอกาสนี้ก็จะขอมอบหมายหรือว่าได้รับเกียรติจากอาจารย์วิทยาลัยสงฆ์นครลำปางคือท่านดร.กตัญญูเรือนตุลหรือนานเอคนบะเก่าเข้าบาตานได้ทำหน้าที่เป็นพิธีกรตัดนีเพื่อที่จะได้เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องเขาได้ปูจาเข้ามาทุปายาตหรือเข้าติบซึ่งคณะนี้ก็เหลืออยู่จำนวนบรรนักก็ขอเรียนเชิญท่านดร.กตัญญูเรือนตุลได้มาถือโอกาสจับไม้ได้อูได้จ๋าวันนี้ก่อนเพราะในฐานะที่เป็นโฆษกเป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์ของวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางและก็เป็นเจ้าพิธีของวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางวันนี้ที่เขาบหันท่านดร.กตัญญูท่านไปสอบผู้พิพากษาสมทบศาลคดีเด็กและเยาวชนตั้งแต่ภาคเจ้าเปิดไปสอบกัน2 คนกับดร.จิรศักดิ์พัดเปลี่ยนกันบัดเดี๋ยวนี้กลับมาละก็จะได้มอบเว้นประเคนไม้ให้ท่านดร.กตัญญูเรือนตุลในฐานะเป็นเจ้าภาคในฐานะเป็นเจ้าของโครงการงานนี้ถ้าอาจารย์ดันนั้นกำไม้คนเดียวก็เดี๋ยวดร.กับบะคือกำฮะเมาะจะไม่เว้นกันมอบเว้นประเคนไม้ครับครับขอบคุณครับอาจารย์วีรพันธ์นันเพ็ญศาสนพิธีป่อครูใหญ่ของเจ้าเวียงละกรลำปางและอาจารย์ร้อยตำรวจตรีศรีวัยสมวันอดีตข้าราชการบำนาญตำรวจผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ปราดแห่งแผ่นดินล้านนาจังหวัดลำปางของเฮาทั้ง2 ท่านก็ได้มาทำหน้าที่เป็นปูจานอาราธนาธรรมหลวงมหาจารย์เวสดรชาดกคลังตีเสา2ซึ่งปีนี้ได้เวียนมาบรรจบครบรอบแห่งปี1ที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางได้สืบสารอัตลักษณ์วัฒนธรรมประเพณีเชิงพุทธมาตั้งแต่ในยุคสมัยของหลวงพ่อพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชธรรมลังการอดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค6เจ้าอาวาสวัดบุญยวาสวิหารพระอารามหลวงได้ร่วมกับพี่น้องเจ้าละกรลำปางของเฮาตั้งธรรมหลวงมหาจารย์เวสดรชาดกมาจนถึงปีนี้ก็เป็นปีที่22คณะสัตยาบรรดาสาธุชนทุกคนทุกท่านครับที่อยู่ในบริเวณมณฑลพิธีศาลหลักเมืองหรือหลวงพ่อดำในจังหวัดลำปางนะครับขณะนี้เราทำการถ่ายทอดสดผ่านเพจของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางในงานประเพณีสักการะพุทธนิโรคันตรายชัยวัฒน์จตุรทิศซึ่งเป็นองค์พุทธปฏิมาที่ล้นเกล้ารัชกาลที่9พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชได้พระราชทานให้กรมศาสนากรมศิลปากรได้หล่อนะครับประดิษฐานเป็นทิศเหนืออยู่ที่จังหวัดลำปางของเรานะครับซึ่งก็จะเป็นงานเดียวกันกับประเพณีงานบุญตั้งธรรมหลวงมหาชาติเวสสันดรชาดก
ในวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางมาเป็นประธานในพิธีฝ่ายคฤหัสถ์ได้รับเมตตาธรรมจากพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์พระจินดารัตนาพรและก็ได้ฟังเทศนะครับตั้งแต่อานิสงส์เวสสันดรมาลัยเก้ามาลัยป่ายคาถาพันธ์เจ้าภาพโดยภาคีเครือข่ายองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับทั้งภาครัฐและก็เอกชนได้ภาวนาตนเป็นเจ้าภาพมาตั้งแต่กันแรกทศพรหิมพานต์ทานกันมาจนถึงกันนี้จะเป็นกันที่4วันนับประเวทและตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับคณะศรัทธาสาธุชนที่อยู่ในบริเวณมณฑลพิธีขณะนี้นะครับเรามีข้าวมัทุปายาตหรือภาษาพื้นเมืองบ้านห้องว่าข้าวติบซึ่งเป็นข้าวที่ปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกขั้นตอนที่พุทธเจ้านั้นจะตรัสรู้เป็นพระอนุตตรสัมมาสัมพุทธเจ้าในวัน14ค่ำเดือน6ก่อนวันเพ็ญวิสาขาบูชานะครับซึ่งเป็นข้าวที่นางสุชาดานั้นได้ตั้งจิตภาวนาถวายเพื่อเป็นพุทธบูชาให้สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งมีอานิสงส์มากนะครับซึ่งเป็นข้าวมื้อแรกหลังที่พระองค์ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้านะครับขณะนี้เราได้มีข้าวติบหรือว่าข้าวมัทุปายาตใส่ภาชนะอย่างดีนะครับให้ท่านได้บูชาตลับละ10 บาทนะครับตอนนี้เหลือไม่ถึง200 ตลับแล้วนะครับถือว่ามีอานิสงส์นักหนาป่าป้านโดยเฉพาะคนเป็นพญาติอาปาดโดยเฉพาะลูกหลานตานเต้าอยากมีสติปัญญาเฉียบแหลมห้ามเฮียนเขียนหนังสือเก่งๆได้กินข้าวติบน้ำติบ10 ประการของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณ์ซึ่งได้กวนข้าวติบเมื่อตอนตะคืนบริเวณด้านหน้าควงศาลหลักเมืองนะครับตอนนี้ท่านได้บูชาตลับละ10 บาทหรือว่าแอปละ10 บาทท่านสามารถที่จะซื้อยกชุดได้นะครับชุดละ100 บาทก็จะได้อยู่10 แอปนะไปปั่นปีปั่นน้องปั่นลูกปั่นหลานหมดแล้วก็หมดเลยนะครับข้าวทิพย์มัทุปายาตนอกจากนี้นะครับก็ยังมีผางประทีปการฟังเทศน์มหาชาติเวสสันดรนั้นจะมีคาถาพันอยู่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเวลาประจำปีเกิดของท่านเกิดปีไหนใน12 ราศีนะท่านก็สามารถทำบุญโดยเฉพาะในกันที่4นี้เป็นกันที่มีชื่อว่าวันนับประเวทเป็นคนสำหรับคนเกิดปีเถาะนะครับหรือว่าปีกระต่ายท่านสามารถที่จะมาบูชาผางประทีปได้นะครับดวงละ99 บาทบูชาเลิกบูชาดวงบูชาพระประจำปีเกิดของท่านสำหรับคนที่เกิดปีเถาะนะครับตอนนี้ตะเกียง 1,000 ดวงนะครับใกล้จะหมดแล้วท่านสามารถที่จะบูชาและจดชื่อเสียงเรียงนามวันเดือนปีเกิดของท่านนะครับนอกจากนี้ยังมีปักกะตืนหรือว่าปฏิทินล้านนาสำหรับผู้ที่อยากจะดูเลิกงามยามดีวันไหนวันจมวันไหนวันฟูวันไหนเป็นวันหัวเลี้ยงหมอนวันไหนเป็นวันเก้ากล่องวันไหนจะออกรถใหม่วันไหนจะกินแขกจะแต่งงานเป๊กตู้บวชพระนี่ไม่ต้องไปปรึกษาอาจารย์วีรพันธ์นันเพ็ญนะครับปักกะตืนล้านนาของวิไลสงฆ์นครลำปางมีมื้อจันทร์วันดีอยู่หันหมดทั้ง12 เดือนปักกะตืนก็คือปฏิทินมื้อจันทร์วันดีนะครับมีวันออกกี่ค่ำขึ้นแฮมกี่ค่ำมีในหันหมดชุดละนะครับ39 บาท39 บาทนะครับอยู่ตรงนั้นนะครับปฏิทินปื้นเมืองล้านนาห้องว่าปักกะตืนมื้อจันทร์วันดีวันไหนจะออกรถใหม่วันไหนจะไปขึ้นลงขึ้นศาลวันไหนจะไปทวงสตังค์วันไหนจะไปซื้อเตียวใหม่เนี่ยครับมีหันหมดคนเกิดปีฉลกถูกสีอะไรนะครับตอนนี้39 บาทใกล้จะหมดแล้วโดยเฉพาะข้าวติ๊บนะครับเข้ามาทุปายาตคุณแม่เบาไปแล้วครับขอบคุณครับใกล้จะหมดแล้วนะครับเจ้าหน้าที่เหลืออีกไม่ถึง200 กล่องนะครับกล่องละ10 บาทนะครับข้าวติ๊บนอกจากนี้ก็ยังมีเปิดโอกาสให้สำหรับทุกท่านนะครับได้มาร่วมทำบุญวันนี้ต้องขอบคุณเจ้าภาพโรงทานทุกโรงทานด้วยนะครับและขณะนี้ได้เวลาแล้วที่เราจะได้เริ่มฟังเทศน์ฟังธรรมมหาจาตุเวสสันดรชาดกซึ่งเป็นพระชาติสุดท้ายก่อนจะมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าเรื่องราวของพระเวสสันดรนะครับในโอกาสนี้กระผมขอ
เรียนเชิญนะครับท่านนายกสองเมืองวงชัยนายกเทศมนตรีเมืองพิชัยมหาอุบาสกธานาธิบดีผู้นั่งอยู่บนบัลลังก์ใจพี่น้องชาวเทศบาลเมืองพิชัยได้จุดเทียนบูชาพระธรรมในกันนี้นะครับที่มีชื่อว่ากันวันณประเวทเรื่องราวของพระเวสสันดรหลังจากถวายช้างเผือกนะครับให้เมืองคลิงคราชกับพราหมณ์ทั้ง8ชาวบ้านชาวเมืองศรีพีนะครับได้มาประท้วงพระเจ้าสัญชัยให้เนรเทศพระเวสสันดรนะครับออกจากเวียงวังคลังธรรมและพระองค์นะครับได้ถวายมหาทานอันยิ่งใหญ่ก็คือสตกมหาทานทานอย่างละ700เสร็จแล้วพระองค์ก็ออกจากเวียงวังคลังธรรมพร้อมกับพระนางมัตสีกันหาราชาลีขึ้นราชรถและตอนนี้นะครับขอเรียนเชิญคุณพ่อพิสารครับตรีปริยรัตน์นะครับได้จุดผางประทีปบูชาพระธรรมนะครับในกันนี้วันณประเวทเรื่องราวของเวสสันดรนะครับออกจากเวียงวังคลังธรรมสละราชรถท่านอาจารย์วิริพันธ์นันเพนจะอาราธนาธรรมในกันนี้ครับเรียนเชิญครับอาจารย์ครับครับต้องขอขอบคุณท่านดร.กตัญญูเรือนตุลหรือว่านานคนบะเก่าเข้าบะตานได้ทำหน้าที่เป็นศาสนพิธีกรในช่วงของพระอาทิตย์ไกลอัสดงลงลับขอบฟ้าวันผูกนี่ขาดบ่ได้นะมาแต่เจ้าวันผูกนี่วันนี้ได้มีโอกาสก็จะได้ขออาราธนาสลับสับเปลี่ยนครับปออาจารย์ปนานสีไว้ในการปิดท้ายในกันนี้ชื่อว่ากันวันณประเวทนะครับณโอกาสบัดนี้โสริญาเลยก็มาเรื่องตัวฟ้าพ้นจากตีฟ้าซ้ำสองโลกจุมปูเต้าก็มาปองทรัฐพญาสัพปัญโยมาลายจาดได้แต่งไว้แล้วหลายหลากภากานยังสัตตมหาตานมีมวลมาอากแล้วปางเมื่อเต้าขี่รถแก้วออกเวียงไปถึงพระนาลัยทวนทียังแต่รถตาอวดขี่อวยตาคาถาบานองค์อาจมี57พระคาถาบอกกาอาจปุ่นฟังเนขออาราธนาลูกศิษย์พระพุทธังตนพาานแผ่วขึ้นนั่งธรรมะอาจแก้วสถิตนั่งแล้วจุงเตสานาบ่ใจผู้ขาอาจารย์วีรพันธ์เลือนั้นมอนไทยไข่แข็งข้าป่าจามเพราะกับธรรม
ก็เหมือนปุลีกับอมเมียงเป็นการสะลองศรัทธาที่เปิ้นมานั่งฟังนี้แต่แอดนาอาหารได้จือนาเจอบานขออาราธนาพระอาจารย์นัทพงษ์พรหมสโรศิษย์เก่าครุศาสตร์ศิษย์เก่าครุศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาการสอนพระพุทธศาสนาและจิตวิทยาแนะแนววิทยาลัยสงฆ์นครลำปางแห่งห้องมาจากวัดไร่ศิลาทองตำบลพิจัยนาอันเล่ากันว่าท่านพระอาจารย์เจ้าอิฐในก้อยยังแล้วว่านาโมปายอนุกรรมปิมังปะจังอาราธนังกาโลมาเสถวายความเคารพท่านพระอาจารย์ครูบาอาจารย์ทุกรูปที่เคารพอย่างสูง ขอเจริญสุขกับบรรดาพ่อแม่พี่น้องท่านคณะศรัทธาที่มีจิตเจตนาได้มาเป็นเจ้าภาพกันเทศน์ตลอดจนถึงได้มาร่วมฟังธรรมมหาจารย์ในครั้งนี้กันนี่ก็เป็นภูกที่สี่ชื่อว่าวันณประเวทก็ถือว่าเป็นกันเป็นภูกสุดท้ายของวันนี้แต่ก็ยังบ่ท้ายสุดวันพรุ่งนี้ก็จะได้เริ่มต้นตั้งเก้าแห่งใหม่ก็ขอเชิญท่านศรัทธาได้มาช่วยกันมาหอมกินหอมตาลมาเป็นกำลังอกกำลังใจให้กับครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์เนนให้กับพระนักเทศน์ในวันพรุ่งนี้ก็ขอเรียนเชิญได้อีกหนึ่งวันหนึ่งลำดับต่อไปนี่ก็ขอให้ทุกท่านได้ตั้งอกตั้งใจสดับรับฟังพระสัทธรรมเทศน์เทศนาชื่อว่าการวันณประเวทภูกที่สี่เนื้อหาสาระจะเป็นจะได้ก็ขอให้ท่านได้ตั้งอกตั้งใจฟังเป็นลำดับต่อไปเน้อ
นะโมตามังสีหาสีหานาตังตังนาตังเตเตปาริสาสุวิสาตานังธรรมจักกังวาสาสิงโหวานาโสนาตังสัพเพญาวังสุลานันตินติอาโลกาเกนะโม
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเตปันติปันเตอากาจันเตมนุษเสติสุกุหังอวันตาปัมปะโตติปุจันติติลัมดับธรรมะเตสะนามาส่วนมหากษัตริย์ถ้าตั้งสีตนก็เอากันออกจากเมียงไปหันคนตั้งหลายไปนะจริงถามว่าดูลาเปื่อนตั้งหลายเข้าวงกฎปัมพาตางกิริมิในที่ใดจะมนุษย์สากลตั้งหลายกดแขวดหมายหูว่าเจ้าพระญาเวทสันตะละเจียนจากภาคเมียงมาจริงยอหัตถาขึ้นไว้ว่าเทวาคาแด่พระนอไทยบุญมีเข่าวงกฎกีรีมีในที่ไก่นักว่าอันเตตะลากาอันว่าเจ้าจะดีและนางกันหาตั้งกูหันดอกไม้และลูกไม้อันอยู่ตั้งสองทะลาบต่างไปมิใจใครได้จริงร้องลำให้วิงวอนขอโลกะเทวดาก็อินดูสองสาลีแก่นให้จริงคือกิ่งไม่น้อมก้อมลงมาพ่อยยอหัดทายุบถึงเอาได้มาหาสัตว์เจ้าก็บิดเอาลูกไม้ฮือลูกนอไทยตั้งสองลานางละจะมาที่ตนทาลงหัดที่อังกลักขณะทวนบ่ย่อนหันกิ่งไม่ผ่อนก็บังเกิดสาธุการไม่อ่อนน้อมก้อมลงแม่ปุณนาอันทาจันลำเลิดอะโหวาตะโอ้ยดอด้วยมีแต่แลไม่ตั้งหลายอันหาจิตใจและบ่ได้อาทะอะไรซึ่งอันให้แห่งกุมารก็บรรณาดาลก้มลงมาโดยอนุภาวะแห่งพระญาเจ้าจอมเจียงจันลาจางอัศจรรย์อันนี้นาบ่เคยมีเมื่อก่อนกวนขนหัวป้องสะยองเส้นขนลูกก็เกิดมีในโลกว่าอันนะอันว่ามหาสันเจ้าได้ไต่เตียวไปยังมีดอยอันหนึ่งชื่อว่าสุวรรณกีรีมีแม่น้ำชื่อว่าโกนนาติมาลาไปนาได้หาโยจนะกานาก็ยังมีบ้านทำชื่อว่านาดีตันตะกามเป็นสาธานตียังนันใส่มานาทลาว่าได้30 โยจนะก
กานาเทวดาก็มาย่อหนตังสันเหตุดังอันพระมหากษัตริย์สีตนจริงเดินหนมาถึงตูตาลานากรบ่อนอนเขาตั้งไปวันเดียวหลอดเจ้าตั้งสียอดกษัตริย์ก็ไปหลอดมาตุลาประเทศอันอยู่ในคงเขตเจตลาดปุรีอันอุดมสมฤทธิ์นาทีด้วยหมู่คนอันมากดับเต็มไปด้วยบ้านใหญ่น้อยเหลือพระมารบัวละมวนด้วยกินป่าอาหารและเขาว่าเราว่ามีตั้งมหาสัตว์เจ้าก็ได้บอกเข้าสู่เวียงใจยังอยู่ในศาลานาติไกปะตูเวียงนั้นนะและนาส่วนลาจะมาทีใดปัดผุนพงทุอาลีติดปาตะตังกูแห่งพระอยู่เนื้อหัวจริงกานิ่งใจว่ากูจักคนตั้งหลายโหเหตุเจ้าพระญาเวทจันตาละเข้ามาเตอว่าอันนางก็จริงไปยืนอยู่ไกลปาตูศาลาอันว่าหญิงเจ้าเจตลาดหันนางนาดลาจะมาทีผู้มีลักคณะงามมาดีจุแง่เขาก็มาแห่อ้อมเป็นบอดีวานก็กล่าวโวหารตามข่าวข้าแต่เจ้าเทวีเจ้าเคยอยู่ดีสุขมากบ่ทุกข์ยากด้วยสันใดเคยไปในยัวยานบ่ผากล้ำสีวิไก่คำหากนำไปบัดนี้เจ้าก็มาเดินต่างไก่ไปสู่ป่าเจ้ามาตีนี้ด้วยเหตุสันใดจามนุษย์สาอันว่าคนตั้งหลายมวลมากเขาว่าก็ลีลาดไปสู่ที่อยู่เต้าพระญาเจตลัดหาบอกขี่ญาอันมาแห่งเวทสันตาละเจ้าแก่พญาเจ้าเจตลาดตั้งลายได้ยินคนมาบอกกล่าวผู้ข่าวอันมาแห่งพระญาเวทสันตาละหนอไทยเขาว่าก็ร้องลำไห้ไปมาเข้าสู่ศาลาท่านเต้าห้องให้เป่าปาใส่ว่าข้าแด่สมาธิเทวาลาดตั้งปาจาไพลาดบ่มีพระญาที่โลคาบ่โศกาเดียดหอนบ่ทุกขิงคอนใจจะอันนาจุมลีโปนมวนมากจางมาหากลวงลายไปในที่ใดนะก็ยอมติดตามไปนะบ่ภาคสันใดจริงใดจากเมียงมานั้นน่าจะลืมมหาสัตว์เจ้าจากบอกเหตุอันมาแก่พระญาเจ้าเจตลาดว่าดูลาเพื่อนเจ้าทั้งหลายเฮาว่าอยู่ในเมืองสุขมากบ่มีทุกข์ยากสันใดบ่มีภัยอาพาธบ่มีพระญาติกังวลกับตนตัวปิตาที่ลาดตั้งปะจาลาด4 ปีด้วยว่าเหตุเฮานี่ได้จ้างมงคลตัวพระเจิดงามล้ำเลิศไหลลามตานแก่พรามกาลิงกะลาดเจ้าเมืองเขาอำนาจกูทาครับเฮาไก่กระออกจากเมียงไป
เฮาก็จักปากันไปอยู่ในเขาวงกฏกีลีกูเสียสิ่งปุนและตีนั่นเต้าพระญาเจตลาดจิงโอกาสกำงามว่าคาแด่มหาลาจเจ้ามานี้แล้วด้วยดีบ่มีอันล้อนไล่ขอเจ้าอย่าได้ค่ายหนีไก่จุงอยู่เมืองเจตลาดสะเวยอำนาจเมียงมูลเป็นเต้าขุนตนใหญ่แห่งเจ้าให้เจ้าเฮาเจ้าจากบรรเทาทุกข์ร้อนบ่อสกก้อนโศกะจิ้นป่าอาหารมีมากน้ำพึ่งน้ำมิ้นหากเหลือหลายเจิญอยู่สบายเด้อเจ้าขออัญเชิญเข้าสู่เวียงใจนั้นนาเดเตเวทสันตาโลอาหะพระญาเวทสันตาละเจ้าจริงกล่าวว่าดูลาเจ้าทั้งหลายสิ่งอันมวลมากอันเฮาหากนำมาเฮาก็ฮับเอาแต่แลกเป็นของแขกปูจาพระปิตาธิราชครับเฮากาดเมียงมาเฮาก็จักไปสู่วงกฏปั๊มพระตาจารย์แลตูตั้งหลายตั้งสี่ควันไปอยู่ในนาทีใดเจ้าตั้งหลายจุงหือโอกาสเต้าพระญาเจตลาดก็โอกาสกำจาว่าพระราชาจุงโอกาสผู้ขาจักไปขออนุญาตซึ่งพระปิตาธิราชสันใจเมื่อได้คนใจไปตันมาขอพระราชาอย่าได้ไปสู่ที่อื่นเจ้าเจตลาดจักจุมจื่นโสมานัสสาจักปากันนามาดิ่งน้อมแวดล้อมเป็นปาริวานเฮาจักเดินจอนไปสู่เมืองเจตุลาลาดเป็นเจ้าอาวาส4 ปีมหาสันโตมหาสันเจ้าได้ยินเต้าพระญาเก่ากำงามก็บ่อาจจักตามใจได้เต้าไทยจริงเก่าใครจะว่าดูลาเจ้าเฮาตั้งหลายเฮาบอกวันควายเป็นใหญ่เป็นเจ้าแก่ไผ่พระจาเป็นเต้าพระญาสอนพระชาลาดเจ้า4 ปีครับเฮากาดจากเมียงมาพิว่าเฮาสะเวยลาดเจ้า4 ปีเสนาอามาตและผู้อาโลหิตจักติเตียนติดตามเกียรติใหญ่จักไผ่พิษเทียงกันนะเดียดกรรมนั้นจักมีมากกรรมอันนั้นหากบ่เปิงใจเฮาจักเอากันสู่ที่อยู่ดอยวงกฏนั่นแลทีนั้นเต้าพระญาเจตลาดได้ยินโอกาสกำจาแห่งพระญาเวทสันตละเป็นเจ้าเขาก็ได้กระทำการปูจาเต้าพระญาตั้งหลาย60,000 ตนก็ทรงนอทศพลแก่นให้เสียงหนต่างใด10 โยชนะกานาก็ได้ไปสู่ป่าหิมปานก็มีวันนั้นแลเอวังวุ่นเตเต้าพระญาเจตลาดกันว่าโอกาสเก่าหนตาอันไก่เป็นทาวาได้10 โยชนะแก่มหาสันเจ้าเขาก็ลำเปิงในใจว่ากาศึกผู้ใดอย่าได้โอกาสกาตำไล่แก่เจ้าหลาดตีตนเป็นอนทะลายไตกว่าเก่าก็ได้ตั้งลูกงาพันป่าชื่อเจตาบุตร
อันสั่งสอนอดีตตั้งไว้เฮือรักษาประตูป่าไม่หิมมะปานว่าตันจุงพิจารณาการในนอกคนเขาออกไปมาตันรักษาอยู่เฝ้าอย่าเป็นทุกโศกเศร้าแก่เจ้าเวทสันตะละแดดเตอว่านั้นแล้วก็ขึ้นสู่ที่อยู่แห่งตนนะก็มีวันนั้นแลเวทสันตะโลภิส่วนพระญาเวทสันตะละกัมปิญาลาจากกันไปนะหลอดเข้าคันทามานตานะแล้วกะเต้าตนแก้วนะก็อยู่ที่นั่นเที่ยงคืนเนื้อเสียงเกินดึงกันวันผูกเจ้ามาเตืองเจ้าก็ได้สู่หนเหนือก็ไปด้วยเขาวิรุณปุณละตีนั่นก็ได้ไปถึงแม่น้ำเหตุมานาตียามสุริยะลังสีแดดร้อนกาเจ้าก็ปากันมานั่งอยู่ใกล้ฝั่งนาทีมีใจยินดีล้ำยิ่งสะเวยเข้าน้ำโพจะนะอาหารมีรสหวานอันผ่านป่าหักแล้วเจ้าก็เฮือปิ่นคำแก่ปู่ผ่านไปวันนั้นแลก็อาบองค์ทรงเกตเก่าเจ้าก็มาดื่มน้ำอิ่มเพียงใจดับร้อนกะหายดับกว่าเจ้าก็เข้าถึงป่าไม่ถึงเก่าไม่นิโคนทะใหญ่อันเป็นที่อยู่จอมมาดอยตันสะมิงคาเนยามนั้นพระญาอินตาตนวิเศษโหแจ้งเหตุอันพระญาเวทสันดรใดเดินจรอยากใกล้เข้าสู่ป่าไม่หิมมาปานพระโอกาสตนเป็นใหญ่จริงรีบได้พิจารณากับอินตาลำเปิงสันนี้แล้วตนแก้วก็มาหายังวิสุกรรมเตวะบุตรตนวิเศษว่าเจ้าจุงเนลามิตรเป็ดลงมาคงเขตเมืองโคลเนลามิตรอาทะลมบทที่อยู่อันกวนกูสานุกใจในประเทศต้องแห่งเขตห้องเขาวงกฎนั่นจุงมาแดดเตือโสสารทุติสัมปันติจินตัววิสุกรรมเทวาบุตรตนใจกว้างก็ฮับเอากรรมกล่าวอ้างแห่งอินตาเนลามิตรยังสาลาตั้งกูเป็นที่อยู่เมื่อวันและยามคืนได้เขียนหนังสือไว้ว่าผู้ใดใครบวชท่าลงเป็นหน้าพระราศีจุงเอาปอริขานพุงนี้จุงจักบวชแล้วพระหนวดสะแหวงบุญเตอเวสุกรรมเตวาบุตรตนองค์อาจก่อขับผีปีศาจไล่เหือย่างง่ายนี่ไกเนื้อและนกตั้งหลายสั่งสะเลิดอันมีเสียงพระผืดปึงกว่าบ่เฮอเอาตัวหลิกเอามาไกลจริงใดขับไล่ก็กลับไปสู่ที่อยู่ตนก็มีแลมหาสันโตพระมหาสันเจ้าก็เข้าไปด้วยหนต่างเตียวปอผู้เดียวเตียวไตใดก็เหือนางหนอไทยลาจะปุตตาเข้าสู่พระบัณณศาลาเต้าตนแก้วจึงลำเปิ้งใจว่าตีนี้เป็นตีอาสะไหลแห่งนักบวชสร้างพระหนวดภาวนาจ
จิงได้เฮือวิสุกรรมมาแต่งสร้างยังแห่งห้องพระบรรณศาลาตีนี่อาวานั่นแล้วจิงเข้าสู่พระบรรณศาลาเอาเป็ดเป็นตาปะสาละลาสีนี่จืนจ้อยแล้วนะก็เฮือกุอามันน้อยตั้งสองพระองค์ท้าลงเป็นอาบวชสร้างพระหนวดเป็นจีกันติญะละสีพ่อแม่ลูกเต้าก็อยู่ในห้องต้องเข้าวงกฎกิเลก็มีหวานนานแลดีเฮเฮอาหังวานาตาโหคาขอยอสารกาบไว้สาลีตาอันไทยพระสงฆ์ตนนาโอคำกับพระสัทธรรมดวงวิโรธผู้ข้าขอยกโทษโตสาอย่าเป็นเวรตนาบาปกรรมมาถูกต้องเมื่อผู้ข้าได้ห้องใส่กาบลาบัมทำโอ้ข้าขอยอประนมมาก่อนโนภเกตขอสังฆเป็ดสุมาอนุกามายายกโตดผู้ข้าอย่าเป็นกรรมบาปกาโมเวนใดขอสุมาเสียงพร้อมแล้วยังควงแก้วดวงใสผู้ข้าขออภัยวาศิลาสานอมไว้
จงอายุญาตไทยแก่ตนเฮานาเพราะว่าใดควรเก้าใส่ซอยกำใหญ่น้อยต่างต่างนาแม้นว่าผิดพลาดกรรมาจารก็ขอสู่มาตีนี้ได้มาจากกาวจีขอสูบมาเสียงพร้อมแล้วกับครูบาอาจารย์ได้โปรดคุณนาเมตตาผู้ข้าสักหน่อยได้จากกล่าวถอยแล้วผู้ข้าจึงได้ลวดขอลาก่อนและดีนิติตังคีญาสังวันนาจะห้องเหตุวันนาปะเวทอันนับว่าดับปดาไปด้วยกะถาว่าใดจิมจิตพระอากาถาก็บังกลมสมเด็จสารเด็จแล้วเต้านี้ก่อนแลสาธุบัดนี้การเทศได้กันที่สี่ชื่อว่ากันวันนับประเวทได้จบสิ้นไปเป็นตีเรียบร้อยต่อจากนี้ไปก็มอบเวรประเคนไม้ให้กับท่านดร.กตัญญูเรียนตุนครับ
บัดนี้พระธรรมเทศนาวันนประเวทโดยเฉพาะเป็นการที่คนเกิดปีเถาะได้ปูจามีพระคาถา54พระคาถาองค์เตศองค์ปาฐกวงหารโดยพระณัฐพงศ์พรหมสโลสิทธิ์เก่าครุศาสตร์บัณฑิตวิเลศงนครลำปางเจ้าภาพเก้าเจ้าศรัทธาเป็นคณะสมณศรัทธาหลวงพ่อเจ้าพระครูสุวิมลธรรมานุสิทธิ์เจ้าคณะอำเภอเถินและคณะสงฆ์อำเภอเถินฝ่ายปกครองทางฝ่ายท้องถิ่นสถานศึกษาทางภาครัฐและก็เอกชนได้ร่วมทำบุญผ่านไปยังบัญชีของวิเลศงนครลำปางคณะศรัทธาที่ขึ้นใจได้ไล่ใจเติงอยากจะมาปูจาในส่วนของเข้าติบหรือว่าเข้าบรรทุปายาตตอนนี้จะหมดแล้วเนอะครับเด้อศาสตราจารย์กิติคุณแพทย์หญิงสยมพรสิรินาวินนะครับแล้วก็หำพ้นกับคุณพ่อพิษไทยรัตนมหาอุบาสิกาธานาธิบดีกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิศวกรรมนครลำปางในโอกาสนี้กระผมขอเรียนเชิญคุณหมอนะครับได้เข้าเทียบถวายกันเทศองค์ปาฐกขออนุญาตเรียนเชิญมาณที่นี้ครับคุณหมอครับคุณพ่อที่3 ปีปีรัตน์ขอบคุณอาจารย์วีรพันธ์นันเพ็ญพ่อครูใหญ่ข้าราชการบำนาญกระทรวงศึกษาธิการนะครับอาจารย์ร้อยตำรวจตรีศรีวัยสมวรรณข้าราชการบำนาญตำรวจนะครับผู้ทรงคุณวุฒิปราชญ์แห่งล้านนาทั้งสองท่านนะครับได้มาอาราธนาธรรมในโอกาสนี้คุณหมอศาสตราจารย์กิติคุณแพทย์หญิงสยมพรสิรินาวินคณะกรรมการนะครับผู้ทรงคุณวุฒิวิศวกรรมนครลำปางรัตนมหาอุบาสิกาธานาธิบดีผู้ถวายตัวเป็นพุทธมามกะในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญนะครับคุณพ่อวิสารครับตรีปิยรัตน์ครับกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิวิศวกรรมนครลำปางอีกท่านหนึ่งนะครับผู้ที่ได้อุทิศตนให้กับพระพุทธศาสนาขอเรียนเชิญท่านถวายกันเทศองค์ปาฐกครับนี่คือมหาอุบาสกอีกท่านหนึ่งนะครับที่มีคุณูปการต่อพระพุทธศาสนาส่งเสริมอัตลักษณ์วัฒนธรรมประเพณีเชิงพุทธทุกเทศกาลนะครับคุณพ่อวิสารตรีปิยรัตน์นะครับคณะศรัทธาที่มาถึงบริเวณบนทนพิธีสถานที่จัดงานตั้งธรรมหลวงเวลากรครั้งที่22นะครับขณะนี้กันสุดท้ายในวันนี้วันนับประเวทได้แล้วบรมวลเจ้าภาพผู้ปวารณาตนเป็นคณะสงฆ์สมณศรัทธาอำเภอเถินทั้งสิ้นนะครับสำหรับคนที่เกิดปีเถาะวันพรุ่งนี้เริ่มตั้งแต่ตอนเช้า7 โมงเช้านะครับถวายข้าวมัทุปายาตตอนนี้จะได้รับพรจากท่านพระคุณเจ้านะครับน้ำหยาดท่านที่มีน้ำหยาดก็จะได้อุทิศบุญกิริยาวัตถุทานหลั่งน้ำให้กับบรรพชนญาติพี่น้องของท่านนะครับในโอกาสนี้กับผมขอกราบอาราธนาพระคุณเจ้าครับขอท่านได้ตั้งอกตั้งใจครับปอนเนอร์ยะทาวาริวาหาปูลาปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปาทิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจันตุสเพปุเรนตุสังกัปปะจันโทปนารโสยะถามณิโจติรโสยะถาสัพพิติโยวิวาจันตุสัพพโรโควินาสันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสันดิจังอุทาปัจจายโนจัตตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพรังเจญะสิทธิทานังลาพังสติปกัญญังสุขังพรังสิริอายุเจวันโนเจโพคังวุธีเจญะสวาสตาวสาจะอายุเจชีวะสิทธิภวันตุเตภวันตุสัพพมังคารังละขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมา
นุภาเวนะสัพพะสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีพระวันตุเต สาธุ สาธุ สาธุ